สนับสนุนโดยยาแคปซูลขมิ้นชันอุ้ยอันบรรเทาการท้องอืดท้องเฟ้อสวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงครับถกกันต่อเนื่องเรื่องของการเมืองเพราะว่าอีก 13 วันเท่านั้นครับเราจะเข้าสู่คูหาเลือกตั้งในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้เราทุกคนจะกำหนดประเทศกันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นพรรคการเมืองต่างๆตอนนี้ก็เร่งเครื่องครับเร่งเครื่องในการลงพื้นที่หาเสียงจัดเวทีปราศัยใหญ่ๆหลายเวทีเลยนะครับคุณผู้ชมครับเอาตัวอย่างง่ายๆว่าพรรคประชาชนหนึ่งในผู้สมัครเขามีความมั่นใจเหลือเกินว่าเราจะได้319 ที่ในสภานี่คือโพสต์ของเขาทีมงานเราขึ้นมาดูเลยคนนี้ก็คือคุณเท่าพิภพครับเขียนอย่างนี้เราจะได้319ที่ในสภาแปลว่าเขามั่นใจว่าเขาจะได้319เสียงใช่หรือไม่อันนี้ผมตีความจากโพสต์นี้แต่เบื้องลึกเบื้องหลังจริงๆแล้วคืออะไรไม่แน่ใจแน่นอนพรรคประชาชนก็ใช้ไพ่สุดท้ายหรือเปล่าคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ก็ลงพื้นที่นะครับกลับมาขึ้นเวทีก็ได้รับเสียงตอบรับจากแฟนๆของพรรคส้มแต่มันจะเพียงพอที่จะทำให้เขาได้คะแนนเสียงมาเป็นอันดับหนึ่งเพื่อที่จะจัดตั้งรัฐบาลหรือไม่ส่วนเพื่อไทยเองครับร้อนแรงเช่นเดียวกันรวยทุกวันละ9 ล้านจะมีเศรษฐีใหม่วันละ9 คนครับคนละ1 ล้านรวมๆประมาณ 2,300 กว่าล้านบาทต่อปีถ้าแจกกันอย่างนี้นี่คือนโยบายล่าสุดนะครับคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ท่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็มีการเน็บพรรคส้มเหมือนกันนะครับบอกว่าเลือกเท้งจะได้หนูทดลองคนไทยไม่ใช่หนูทดลองครับเอาแหละร้อนแรงขนาดนี้นะครับเดี๋ยวมาดูพรรคการเมืองต่างๆว่าเขาหาเสียงกันอย่างไรและวิเคราะห์การเมืองกับนักวิเคราะห์การเมืองทั้งสองท่านท่านแรกก่อนเลยนะครับคุณศักดานพสิทธิ์ครับสวัสดีครับคุณศักดาครับสวัสดีครับส่วนขวามือของผมนะครับได้ฉายาเป็นนักวิเคราะห์การเมืองอิสระจากรายการถกไม่เถียงนี่นะครับและเป็นอดีตสสนครศรีธรรมราชนะครับคุณเทพไทยเสนพงศ์สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคุณศักดาสวัสดีครับขอบคุณทั้งสองท่านที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงนะครับเอาอย่างนี้ทำไมเคยอยู่ประชาธิปัตย์เคยอยู่เพื่อไทยแต่วันนี้คุณวิเคราะห์และหลายคนเข้าใจว่าคุณเนี่ยเป็น FC เป็นนายแบกพรรคส้มใช่หรือไม่ไม่โน่นนายแบบคุณตามผิดคุณหันผิดทางแล้วโน่นไปทางโน้นก่อนหน้านี้ไงคุณชมนักชมหนาพรรคส้มตัวคนจริงคือคนนี้คนนี้ผมเนี่ยบังเอิญว่าผมเนี่ยจุดยืนของผมคือไม่เอาคนชื่อเสียงผมก็ด่าคนชื่อเสียงมาลงเวทีไหนไปที่ไหนผมก็ด่าคนชื่อเสียงคราวนี้พรรคที่ไม่ได้ชื่อเสียงเนี่ยก็เก็บเกี่ยวเอาไปไงได้ประโยชน์ไปคราวนี้พรรคส้มเนี่ยก็เป็นที่ยอมรับว่าที่ผ่านมาเขาไม่ชื่อเสียงหรือว่าไม่ได้ยินข่าวว่าเขาซื้อเสียงพรรคส้มก็รับไปคราวนี้พอรอบนี้เนี่ยมันไม่ใช่แต่พรรคส้มใช่ไหมอย่างพรรคคุณหญิงหน่อยเขาก็ประกาศว่าเขาจะทำการเมืองสีขาวพรรคประชาธิปัตย์เขาก็บอกว่าเขาจะทำการเมืองสุจริตเพราะฉะนั้นผมหรือว่าพรรคของพลเอกรังสีใช่ไหมพรรคของคุณวีรพันธ์ใครก็ตามถ้าหากว่าประกาศว่าไม่ซื้อเสียงผมเชียร์แต่ถ้าหัวหน้าพรรคประกาศว่าไม่ซื้อเสียงแล้วลูกพรรคไปแอบซื้อเสียงนะแล้วผมจะด่าเลยอันนี้ผมรู้ผมประจานแล้วมีไหมมีอยู่แล้วมีข้อมูลมีไหมผมเชื่อว่าจะมีเพราะว่าอะไรเพราะว่าอันนั้นแต่ว่าอันนั้นไม่ใช่เงินพรรคนะคือบางคนเงินส่วนตัวเพราะว่าช่วยตัวเองได้มีฐานะใช่ไหมอาจจะไปแอบต่อยอดเลยมีบ้างอันนี้มีแต่ว่าถ้าซื้อกันเป็นล่ำเป็นสันนะตั้งหน้าตั้งตาซื้อตั้งหน้าตั้งตายิงล็อกเป้ายิงแม่นยิงเข้าเป้าเนี่ยมี2 พรรคแล้วผมบอกกกตก่อนในจะคุยกับเสียแหวงหน่อยพี่แหวงแสวงบุญมีมาให้สัมภาษณ์บอกว่าโหจับยากมากไอ้พวกซื้อเสียงอย่างโน้นอย่างนี้เนี่ยเอาอย่างนี้คุณแสวงพื้นฐานนะเบื้องต้นนะคุณไปเฝ้า2 พรรคคุณรู้อยู่แล้วนี่2 พรรคคุณเฝ้า2 พรรคนี้เลยนะผู้สมัคร2 พรรคนี้แล้วก็พรรคนี้เฝ้าย้ายมันออกกระสุนย้ายมันออกอาวุธผมเชื่อว่าลดการซื้อเสียงได้อย่างน้อย 50%นี่ผมไปพื้นที่มา2 พรรคเห็นอยู่แล้วไอ้พรรคอื่นเนี่ยปราบปลายกับปริบกับปล่อยไปบ้าง2 พรรคอะไรเราไปวิเคราะห์กันเราคงไม่พูดออกมาในรายการพูดได้มันฟ้องตายมันขี้ฟ้องอยู่แล้วตอนเนี้ยอย่างนั้นเลยเหรอมันขี้ฟ้องอยู่ที่ค้างอยู่เนี่ยหมายยังรับไม่หมดเลยรอหมายอยู่ใช่ไหมตัดภาพมาเขาบอกว่าคนแบกส้มไม่ใช่คุณแต่คือคนนี้นี่คุณดูบาทนี่คุณดูบาเขาก่อนบาเขาเนี่ยบาตกไปแล้วเนี่ยแบกมากไงบาชุด
อ่ะแต่เอางี้ไหนคือแบกหรือไม่แบกอันนี้ที่คุณผู้ชมเขาตัดสินเนาะแต่เอาความเป็นจริงดีกว่า ตอนนี้คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์กลับมานะครับเอานี่เป็นไพ่สุดท้ายของพรรคประชาชนหรือเปล่าถ้าให้คุณศักดาวิเคราะห์เลยเดี๋ยวให้คุณเทพไทยวิเคราะห์ด้วย ถ้าจะไปพูดว่าเป็นโค้งสุดท้ายหรือเปล่าเนี่ยไพ่ใบสุดท้ายหรือเปล่าเนี่ยมันยังไม่ชัดเจนนะ แต่จะพูดได้ว่าช่วงนี้มันเข้าสู่ทางตรงโค้งสุดท้ายอย่างนี้พูดได้ มันก็จะต้องออกคอนเซปต์ใหม่ขึ้นมาใช่ไหมแล้วก็ว่าดำเนินการไปในเรื่องของการหาเสียง ต้องอย่าลืมว่าการที่เปลี่ยนเกมเล่นเนี่ยใหม่เนี่ยก็เป็นสไตล์ของรูปแบบของทุกพรรคการเมืองนั่นแหละ ครับ โดยเฉพาะพรรคผมเนี่ยสุภาพกว่าพรรคที่คุณเทพไทย พรรคผม เชียร์หน่อย คุณดูดิบักพรรคผมอ่ะ พรรคผม เป็นปากเป็นคำมาคุณ ชัดเจนแล้วใช่ไหม พรรคผมอ่ะ ประมาณนี้นะ ทีนี้คุณก็ยังไม่รู้อีกว่าพรรคผมคือพรรคอะไร อ่ะคุณจะรู้ได้ไง ใช่ไหม โอเค ใช่ไหม อ่า คือพรรคแนวนี้เนี่ยที่ถามผมเนี่ยครับ คือประมาณว่าพรรคของผมเนี่ยแหละว่าสไตล์แบบไหน วันนี้สิ่งที่จะต้องเปลี่ยนรูปแบบของการหาเสียงเนี่ย ครับ แสดงว่ามันเป็นทางตรงโค้งสุดท้าย สิ่งที่เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเนี่ยวันนี้เนี่ยหลายพรรคเนี่ยนำเสนอเรื่องแนวนโยบาย ครับ หลายพรรคพูดถึงเรื่องของวิธีคิดในเรื่องแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ ครับ สังคมเป็นด้านหลัก ครับ ฉะนั้นสิ่งที่ผมคิดว่าพรรคประชาชนแล้วกัน จะใช้แนวความคิดที่ขยายต่อออกไปอีกเนี่ยสิ่งเหล่านี้ประชาชนได้ยินได้ฟังมาเยอะแล้ว ครับ และก็รู้ว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นเรื่องที่พรรคการเมืองหลายพรรคโดยเฉพาะที่พรรคทางภาคใต้นะครับ ครับ เขานำเสนอแล้วก็ทำไม่ได้พรรคอื่นก็อยากจะช่วงจริงแล้วก็ทำไม่ได้ ครับ ภาคอีสานภาคเหนือใช้อย่างนี้แล้วกัน แต่พรรคเนี้ยกำลังที่จะบอกว่าให้โอกาสสิให้โอกาสในการเปลี่ยนแปลงสิและให้โอกาสผมตั้งรัฐบาลสิคนที่จะสื่อสารได้ดีที่สุดก็คือคุณพิธา ทำไมต้องเป็นคุณพิธา หนึ่งท่วงทำนองท่าทีองค์ความรู้และทักษะต้องคนนี้ แต่พิธาไม่ใช่แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคประชาชนนะครับ ไม่จำเป็นใครก็ได้สื่อสารแนวความคิดแบบนี้ ให้กับพรรคประชาชน ให้กับพรรคคนที่รวมกันอย่างนี้ก็สื่อสารได้ มันไม่ใช่หนึ่งเรื่องของกฎหมายนะ แต่มันเป็นภาพรวมขององค์คาพยพ เพราะอย่างน้อยที่สุดคุณพิธาก็มีเลือดเนื้อเชื้อไขหนึ่งร่วมก่อตั้งสองเป็นหัวหน้าพรรคสามเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี และถูกตีตกไม่ให้เป็นนายกรัฐมนตรี หลังจากนั้นก็พ้นและก็กลับมายุบพรรค แต่ถ้าสมมุติเกิดพรรคประชาชนได้เป็นรัฐบาลจริงๆ ก็ไม่ใช่คุณพิธามาเป็นนายกรัฐมนตรี ก็ไม่ใช่คนที่ออกมาช่วยหาเสียงเป็นผู้คนในรัฐบาลถูกต้องไหมฮะต้องเป็นคนในรัฐบาล ถูก ที่มาจากการเลือกตั้งในครั้งนี้ ถูก แล้วถ้าสมมติไม่ใช่ตัวจริงเสียงจริงมาพูดมาให้ข้อมูลมาเขาเรียกว่าอะไรสร้างวิสัยทัศน์หรือว่าโชว์วิสัยทัศน์ออกมาเนี่ยมันจะยุติธรรมกับประชาชนแล้ว เดี๋ยว อ้า เดี๋ยว สรุปแล้วไม่ใช่ เดี๋ยวฝ่ายค้านเนี่ย อ่า ฝ่ายที่เป็นรัฐบาลอยู่วันนี้เดี๋ยวจะเป็นฝ่ายค้านให้ดู โอ้ แล้วฝ่ายค้านเนี่ย อ่า อาจจะเป็นรัฐบาลให้ดู อ่า คืออย่างนี้เวลาเราทำงานกันเนี่ย ครับ พรรคประชาชนทำงานเนี่ยทำงานแบบเป็นลักษณะเป็นทีม ครับ เห็นชัดเจนเลย ครับ วิธีการสื่อสาร วิธีการทำงาน รวมทั้งรูปแบบที่อยากจะมาบริหารบ้านเมือง ถ้ามีโอกาสและไม่ถูกกีดกันจนเกินขนาดนะ เราจะทำงานเป็นทีม ฉะนั้นวิธีการทำงานเป็นทีมเนี่ยหนึ่งเราแยกคนที่เป็นความคิดของต้นกรอบ โอเค ให้กับพรรคประชาชนก่อนสองเราแยกคนณขณะนี้อยู่ในช่วงของการสื่อสารทำความเห็นทำความเข้าใจสื่อสารทางการเมืองโน้มน้าวเพื่อให้มาลงคะแนนให้เกิดความชัดเจน เพราะระดับความรู้ความเข้าใจไม่เหมือนท่านเทพไทยกับผมอย่างนี้นะไม่เหมือนพี่ทินที่ติดตามทุกวันก็รู้ทุกวัน แต่คนบางส่วนยังไม่เข้าใจ ยกตัวอย่างเช่นทำไมต้องไปยกมือให้เขาทำไมต้องไปว่าทหารทำไมต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญสิ่งเหล่านี้เนี่ยคนที่จะอธิบายและเป็นเซเลบได้ดีที่สุดสองเรื่องก็คือหนึ่งเชิงเนื้อหา ครับ สองท่วงทำนองบุคลิกจึงเป็นที่รับมอบหมายจากพรรคให้เป็น โอ คุณ เค พิธา หมายความว่าเป็นคนที่สื่อสารออกมา ใช่ สื่อสาร ใช่ นโยบายอะไรของพรรคออกไปเพื่อให้ประชาชนได้เข้าใจง่ายอย่างนี้ใช่ไหมผมสรุป ใช่ ได้ไหมฮะ ผมพูดสรุปงี้นะ สั้นๆ คนอย่างคุณพิธาเนี่ย ครับ 10 ล้านจะเจอ1 คนสำหรับเรื่องของการสื่อสาร โอเค อันนี้มุมมองของท่านนะฮะ ครับ แต่ในเวลาเดียวกันก่อนที่ผมจะไปที่คุณเทพไทยว่าคุณเทพไทยคิดเห็นอย่างไรนะครับ คุณคิดว่าพอไหม คุณพิธาคนเดียวพอที่จะปลุกกระแสให้กับพรรคประชาชน ความนิยมพรรคประชาชนให้กลับมา
เหมือนก่อนได้หรือเปล่า หรือว่ามากกว่าก่อนได้หรือเปล่า หนึ่งไม่พอสองแล้วก็ไม่เคยคิดว่าให้คุณพิธาสื่อสารกับพี่น้องประชาชนคนเดียว คุณพิธาก็ต้องช่วย คุณธนาธรก็ต้องช่วย อาจารย์ปิยบุตรก็ต้องช่วย คุณเท้งเป็นด้านหลักที่ถ้าหากว่าได้รับความยอมรับได้รับการสนับสนุนจากประชาชน ครับ คุณเท้งนั่นแหละจะเข้าไปทำงาน ส่วนเหล่านี้เนี่ยเป็นองค์คาพยพที่มีแนวความคิดแบบคุณเท้งแบบพรรคประชาชนต่างหาก ตอนนี้มันอยู่ในช่วงของการสื่อสารทำความเข้าใจ ไม่ใช่โน้มน้าวจูงใจนะ ครับ ขอความนิยมเพื่อไปสู่การลงคะแนน และไปให้มองเห็นว่าถ้าหวังการเปลี่ยนแปลงต้องเปลี่ยนแปลงให้เป็นรัฐบาลพรรคประชาชน ไพ่สุดท้ายคุณพิธามาคุณเทพ ปล่ ไท อย ยม ให้ องไง ฝ่าย ฮะ เชียร์จนได้ เอา ฝ่าย ผม เฉาะยังไม่ได้เจาะเลย นี่ไงผมเปิดโอกาสให้คุณ อ่า เฉาะแล้วเต็มที่เลยฮะ เต็มไหม เอาเชิญครับ คือ คิดยังไง คุณพิธาเนี่ยนะ เอามาเนี่ยคือ ผมคิดว่าไม่ใช่ปัจจัยชี้ขาดที่จะทำให้คะแนนเขาเพิ่มหรอก เพราะสถานะของคุณพิธาเนี่ยไม่ใช่เป็นพระเอกของการเลือกตั้งไม่ใช่แคนดิเดตนะผมว่าทำได้ตอนนี้ก็คือมาให้กำลังใจเป็นฝันกำลังใจมาสร้างสีสัน ครับ มาเรียกเสียงกรี๊ดจากแม่ยกกองเชียร์เพราะอะไรเพราะปัจจัยชี้ขาดเนี่ยมันอยู่ที่กรรมการบริหารพรรคชุดนี้ ว่าเขาจะออกแคมเปญอะไรในโค้งสุดท้าย ซึ่งตอนนี้เนี่ยถือว่ากำลังจะเข้าโค้งสุดท้ายคือ 7 วันพรรคการเมืองเนี่ยนะที่จะปล่อยหมัดเด็ดโค้งสุดท้ายพรรคประชาชนเนี่ยเขาปล่อยหมัดเด็ดโค้งสุดท้ายเมื่อปี 66 มีลุงไม่มีเรามีเราไม่มีลุงเขาเข้าเป้ารอบนี้ผมคิดว่าเขาคิดไอ้มีส้มไม่มีเทาไอ้มีเราไม่มีเทาเนี่ยผมว่ามันแป๊กแล้วแหละ ไปต่อไม่ได้แล้ว ไปได้ไหมคือไม่หวือหวาเพราะว่ามันมีเทาด้วยไงมันถูกจับด้วยไง เพราะฉะนั้นไอ้พวกที่เทาเนี่ยมันก็สร้างกระแสให้เปรอะไปหมดไอ้เทาเบลอไปหมดทุกพรรคไงอย่างประชาธิปัตย์ก็โดนด้วยไงเพราะมันมี2 พรรคที่จะสู้เรื่องเทาใช่ไหมประชาธิปัตย์ญาติของเราหัวหน้าพรรคก็โดนด้วยเขาก็พยายามป้ายว่าให้มันเป็นเทาใช่ไหมให้เทามันเบลอเขาก็เลยผมคิดว่าพรรคประชาชนเนี่ยเขาต้องคิดที่จะมีเวิร์ดดิ้งอะไรไม้เด็ดอะไรในสุดท้ายในโค้งสุดท้าย คือในโค้งสุดท้ายเนี่ย2 แบบ 2 ขั้วที่ใช้กระแสคิดฝ่ายยุทธศาสตร์คิดว่าเอาคำไหนนะมาใช้แล้วทำให้คะแนนเนี่ยหรือว่าทำให้เป็นกระแสฟีเวอร์ผมว่าพรรคกระแสนะคิดหมดพรรคประชาชนหรือพรรคประชาธิปัตย์อะไรเนี่ยเราก็จะเห็นเนี่ยเขาก็คิดออก ส่วนพรรคกระสุนโค้งสุดท้ายนี่นะเซอร์เวย์สำรวจว่ากลุ่มเป้าหมายเขตเป้าหมายเนี่ยกำลังจะเข้าวินได้ไหมคือไอ้พรรคกระสุนไม่ใช่เขายิงสเปซสปะนะ เขายิงล็อกเป้า โค้งสุดท้ายนี่เขาทำโพลถ้าไปไม่ไหวก็ตัดทิ้งถ้าไปไหวก็เติมเข้าไปเติมยอดไปเติมกระสุนเข้าไป เพื่อใจเข้าเป้าไงเพราะโค้งสุดท้ายเนี่ยวิธีการเนี่ย2 ส่วนนี้มันต่างกันกระแสพวกนิยมกระแสก็หา wording อะไรขึ้นมาไอ้พวกกระสุนก็เช็คเป้ายิงให้มันตรงคราวนี้พวกกระแสเนี่ยในโค้งสุดท้ายเนี่ยนะครับรอบนี้เนี่ยมันง่ายไงเพราะอะไรยุคนี้เนี่ยโซเชียลมันไปเร็ว ครับ 3 วันเนี่ยได้เลยนะปั่นได้เลยนะ เช็คได้เลย ไม่เหมือนเมื่อก่อนไอ้ที่ถ้าไม่รักเราเขามาแน่เนี่ยต้องปล่อยคำนี้15 วันเพราะมันต้องไปปลาใสไปปั่นกระแสกันใช้เวลาเยอะใช่ไหม ครับ แล้วพอมาปี 62อยากได้ความสงบจบที่ลุงตู่เห็นไหมพรรคพลังประชารัฐก็ได้ไงก็ใช้ระยะหนึ่งแต่ยุคนี้เนี่ยโซเชียลมันเร็วเหมือนกับมีเราไม่มีลุงนี่แหละ แสดงว่าคุณเทพไทยเชื่อว่าโค้งสุดท้ายเนี่ยจะมี wording อะไรออกมาจากพรรคส้มอย่างแน่นอนเนี่ยฮะ มีผมว่าแค่นี้มันยังไม่พอไงคือ โอเคแค่นี้ไม่พอคุณพิธามาเวที โอ้เมื่อวานนี้ทั้ง3 ย่านมิตรทาวน์ ก็นั่นแหละ สมุทรปราการยังไม่พอ ก็มากรีดแค่นั้นเองหมายแม่ยกแฟนกลับกรีดดอมส้มกรีด ก็แสดงว่า เนื้อหา เฉ มัน พาะ ยังไม่ได้ไง กรีดเฉพาะแฟนคลับของพรรคส้ม แต่ไม่สามารถที่จะโน้มน้าว ทัดใจ คนจากพรรคอื่นมาได้อย่างนี้ใช่ไหม ไม่สามารถที่จะโน้มน้าวจิตใจชนชั้นกลางนะที่เชียร์ที่เป็นอิสระที่เชียร์พรรคส้มได้ คือแฟนคลับพรรคส้มเนี่ยนะ โอเค อย่างไรเนี่ยคุณพิธามาไม่มาเขาเลือกอยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่านี่มาเพื่อเติมสีสันสร้างสีสันให้กำลังใจ wording นะไม้เด็ดสุดท้ายว่าอะไรที่มันโดนใจชนกันตาแล้วเขาจะเทคะแนนให้นี่ต่างหาก นั่นคือโค้งสุดท้ายจริง ใช่ ๆ 7 วันสุดท้าย คุณผู้ชมเดี๋ยวขออนุญาตฮะคุณสดาจะพูดอะไรฮะ ครึ่งวินาที
เชิญฮะ สั้น กรณีของคุณพิธาเนี่ยมันมีความจำเป็นที่พรรคจะต้องมอบหมายเฉพาะคุณพิธาในกรณีนี้ ครับ หนึ่งในเหตุการณ์เมื่อปี 66 หลังการเลือกตั้งได้อันดับหนึ่งแล้วเนี่ย ครับ ตั้งรัฐบาลไม่ได้ ๆ ครับ คุณพิธาถูกกระท อืม ำในขณะคุณพิธาสื่อสารดีมาโดยตลอดเขาอยู่ในฐานะผู้ถูกกระทำประการที่สองก็คือในการสื่อสารในครั้งนี้เนี่ยที่คุณเทพไทยพูดเนี่ยไม่ถูกทั้งหมด ไม่ถูกครึ่งด้วยซ้ำไป คุณพิธามาเพื่อจะสื่อสารกับคนในวัยหนึ่งเจนหนึ่ง โอเค นี่คือเป้าหมาย โอเคครับ อย่างนี้ฮะคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราไปฟังคุณพิธาสั้นๆได้ไหมฮะกับการขึ้นเวทีนิดนึงนะครับ คุณพิธามีไหมฮะ เดี๋ยวเปิดคุณพิธานิดนึงฮะ แล้วเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อสั้นๆฮะ เชิญครับ และชนะครั้งนี้ต้องชนะกันแบบยาวๆ ยาวแค่ไหน ยาวขนาดนายกแทงสมัยที่แรก เอาพี่ชายสุดที่รักของผมสองคน ธนาธร ปิยบุตร อนาคตใหม่กลับมาให้หมด ชนะให้ยาวแค่ไหน ก็ไม่มากไม่หมาย เอานายกเทคสองสมัยมัน8 ปี เฮ้ย 8 ปี พิธาชัยธวัฒน์ก้าวไกลกลับมาพอดี นี่ก็เป็นลีลาบางช่วงบางตอนของพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับ โอ้โห เอาแต่ละชื่อบอกว่าเนี่ย2 สมัยด้วยนะ คุณเท้ง2 สมัยเราจะเอาทุกคนกลับมานะครับคุณผู้ชมครับ แต่เดี๋ยวก่อนคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะฮะท่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็บอกว่าคนไทยไม่ใช่หนูทดลองของเท้งเลือกเท้งได้หนูมาทดลองอ้าวนี่คือพรรคเพื่อไทยเขากลับอย่างนี้นะครับยังมีอีกประเด็นหนึ่งคุณผู้ชมครับ ประเด็นที่วันนี้ร้อนแรงเหลือเกินก็คือคุณหมอสุพัฒน์ คุณหมอสุพัฒน์เป็นผู้สมัครสสสงขลาเขต 2 ของพรรคประชาชนปรากฏว่ามีมติออกมานะจากอกพกระทรวงสาธารณสุข สั่งปลดออกจากราชการ โดยเรื่องนี้จริงๆมันเริ่มต้นมาตั้งแต่ปี 2566 แต่ทำไมเพิ่งมีมติเนี่ยไม่กี่วันนี้เองนะฮะ ครับ เพราะว่าลงเลือกตั้ง อืม ในนามของพรรคประชาชนหรือไม่ และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขมาจากพรรค ภูมิใจไทย ภูมิใจไทย พักสักครู่ 2 ท่านคิดเห็นอย่างไร สักครู่กลับมาติดตามครับ สนับสนุนโดย ยาท่าตุน้ำขาวอาหารคู่ 49 บาท ฝาสีฟ้า มีตัวยาฟีนิลซาลิซิเลต กลับมากันต่อนะครับรายการชมไม่เถียงยังอยู่กับคุณเทพไทยและคุณศักดานะฮะคุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมชมอยู่ทาง YouTube นะฮะช่วยกันโหวตกันหน่อยนะครับผมถามแบบง่ายๆเลย คุณคิดว่าเลือกตั้งรอบนี้จะมีพรรคไหนแลนด์สไลด์หรือไม่ไม่แน่ใจโหวตกันเข้ามาหน่อยนะครับเดี๋ยวช่วงท้ายรายการจะมาดูนะฮะว่าผลโหวตของคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไร แต่ที่แน่ๆคุณผู้ชมครับเวทีปราศัยที่สมุทรปราการของพรรคประชาชน คุณพิธาบอกว่าที่นี่เมืองหลวงของก้าวไกล สมุทรปราการนะครับคุณผู้ชม โดยระบุว่าการกลับมาที่จังหวัดสมุทรปราการครั้งนี้เต็มไปด้วยความทรงจำเนื่องจากว่าเป็นสถานที่จัดประชุมวิสามัญพรรคก้าวไกลครั้งแรกในสมัยนั้น อีกทั้งยังเป็นพื้นที่ที่พรรคเคยได้รับคะแนนเสียงสูงสุด จนถูกมองเสมือนว่านี่คือเมืองหลวงของพรรคก้าวไกลณตอนนั้นนะครับซึ่งสอดคล้องกับผลของนิดาโพลเกี่ยวกับคนสมุทรปราการสำรวจเมื่อวันที่ 15-19 มกราคมที่ผ่านมานี้เองนะครับโดยเมื่อถามถึงบุคคลที่คนสมุทรปราการจะสนับสนุนให้เป็นนายกรัฐมนตรีในวันนี้ พบว่าอันดับหนึ่งฮะก็คือคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหรือคุณเท้งจากพรรคประชาชนอยู่ที่ 31.96% อันดับ 2 คุณอนุทินชาญวีรกูลนะฮะอยู่ที่ 20.15% พรรคภูมิใจไทย และอันดับ 3 น่าสนใจฮะยังหาคนที่เหมาะสมไม่ได้เนี่ยฮะอยู่ที่ 16.31% นะเพราะฉะนั้น 16.31% ยังมีสิทธิ์ที่จะไปที่ไหนก็ได้นะฮะอันนี้คือสำคัญนะอันดับ 3 ส่วนอันดับ 4 ก็คืออาจารย์เชน 9% นะครับแล้วก็อันดับ5นะอยู่ที่คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ 6% กว่าๆจากพรรคประชาชน ถ้าดูจากโพลอันนี้ในพื้นที่นี้ซึ่งเป็นพื้นที่ที่พรรคเพื่อไทยเคยผงาดอยู่นะเป็นเราเรียกว่าเป็นจังหวัดสีแดงแล้วกันใช่ไหมฮะแล้วก็ต่อมาเรียบร้อยโดนพรรคก้าวไกล จังหวัดนี้ต้องพูดว่าหลายสี ตอนนี้หลายสีแล้ว
จังหวัดสมุทรปราการต้อง ฮะ พูดว่าหลายสี เพราะเมื่อคราวที่แล้วเป็นสีน้ำเงิน ฮะ และคราวนี้ย้ายมาเป็นสีแดง ครับ ที่สุดก็คือบ้านใหญ่นั่นแหละ ตอนนี้ ครับ ตอนนี้เพื่อไทยก็งัดกลยุทธ์กลับมาเพื่อที่จะ ฮะ กลับมาสู้ ครับ เพราะฉะนั้นสมุทรปราการยังจะเป็นเมืองหลวงของพรรคส้มหรือเปล่า เป็น เพราะ 100% เดี๋ยวถามคุณเทพไทยด้วยนะ อืม เพราะไม่ว่าคุณจะ อ่า ถามก่อนอ่ะ เป็น เพราะว่าจากการสำรวจความคิดเห็นก่อนนะ การสำรวจความคิดเห็นของประชาชนที่ให้ความนิยมต่อพัก ครับ คะแนนของพักเนี่ยมันเปรียบเสมือนเป็นปืนใหญ่ที่ยิงออกไป แล้วทหารราบสามารถวิ่งเข้าไปได้ อืม นั่นก็คือการสื่อสารในนามของพัก อืม คะแนนนิยมของคุณเท้งนั่นคือคะแนนนิยมของพรรคประชาชน และเมื่อคะแนนนิยมของคุณเท้งพรรคประชาชนแล้วเนี่ยจะส่งผลต่อพลทหารที่อยู่ทหารราบที่ไปได้ นั่นก็คือ 7 เขตการเลือกตั้ง อือฮึ จึงตอบโดยสรุปว่า เมื่อคุณเท้งได้ถึง 31%จาก100 1ได้ 31เนี่ยมันมีตัวเลขถือว่าเป็นการสอดคล้องกับการเลือกตั้งเมื่อครั้งที่แล้วนะ เมื่อคราวที่แล้วเนี่ยปาร์ตี้ลิสต์ของพรรคประชาชนได้ 39 คน คราวนี้ได้ 31 นี่ถือว่าลดลงมา เหตุที่ลดลงมาเพราะมีเหตุปัจจัยนู่นนี่นั่นแต่พอเรามาดูอันดับ2เนี่ยซึ่งถูกทิ้งห่างไปถึง 20เกือบ20 กว่าเปอร์เซ็นต์ ครับ ฉะนั้นในชั่วโมงนี้เนี่ยแสดงว่าไม่สามารถที่สปีดแซงได้ เหตุปัจจัยที่2เนี่ยสมุทรปราการถือว่าเป็นบ้านใหญ่ด้วยความเคารพนะ อัศวะเหม บ้านของ อัศวะเหม อัศวะเหมเนี่ยการเลือกตั้งเมื่อปี 66เนี่ยอยู่ในซีกของพรรคภูมิใจไทย ภูมิใจไทย ล้มหมดเลย ฮะ ในขณะนี้ตอนนั้นเนี่ยถือว่าภูมิใจไทยเนี่ยไม่มีตำหนิไม่มีอะไรนะแล้วแพ้ส้มหมดเลย อือฮึ วันนี้ย้ายมาอยู่ที่เพื่อไทยทั้งหมดเลย ครับ แล้วความโดดเด่นเนี่ยตัวนักเล่นในสนามเนี่ยมันจะรู้กันอยู่ว่าใครเป็นใคร1ใคร2และใครลำดับ 3 วันนี้ความโดดเด่นของพรรคภูมิใจไทยในวันนี้อยู่ในลำดับที่ ครับ 3 เพราะตัวเด่นที่เป็นคู่ชิงในสนามสมุทรปราการมาอยู่ที่พรรคเพื่อไทยซะแล้ว และพรรคเพื่อไทยเนี่ยแม่ทัพยังไม่ขนขุนพลไปเลย แสดงว่ามีการประเมินจากวอลลุ่มมีการประเมินจากทีมยุทธศาสตร์แล้ว ว่าเป็นรอง1อาจจะปล่อยหรือยังสู้ไม่ได้ งั้นคุณเทพไทยคุณมองไงบ้านนี่คือวิเคราะห์แบบเนี้ย ครับ อาจจะยังสู้ไม่ได้ก็เลยไม่ลงเต็มที่ แต่บ้านใหญ่อัศวะเหมบวกกับเพื่อไทยสามารถที่จะล้มพรรคส้มได้ไหมฮะในสมุทรปราการ คือกระแสคือสมุทรปราการปากน้ำเนี่ยนะ มันก็อิงกระแสนะ อ๋ออิงกระแส ใช้อิงกระแสเป็นหลักเพราะว่ากรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยอารมณ์ของคนเลือกเนี่ยใกล้เคียงกัน ครับ ไม่ใช่เฉพาะปากน้ำนะครับ นนทบุรีปทุมธานี นี่ใกล้เคียงกันหมดนะถ้าหากว่าพักมากระแสมาแรงเนี่ยมันก็สามารถพลิกกลับได้ ที่พักเพื่อไทยไม่โหมตอนนี้เนี่ยคือเราก็เห็นว่าเพื่อไทยในกรุงเทพเขาก็ไม่ค่อยโหมนะตอนนี้เขาก็โหมในเป้าหมายต่างจังหวัดเป็นส่วนใหญ่ อาจารย์เชนก็เดินสายอยู่ ครับ นะผมก็เข้าใจว่าเขาคงจะขยับแหละ แต่ว่าเขาก็ขยับพร้อมกันในกรุงเทพและปริมณฑลคราวนี้เนี่ยในของสมุทรปราการเนี่ยผมก็เชื่อว่าส้มเนี่ยกระแสพักเนี่ยส้มก็ยังดีอยู่ แต่ว่าการเลือกตั้งเนี่ยมันเลือก2ใบที่ผมเป็นห่วงเนี่ยนะมันเลือก2ใบก็คือเลือกปาร์ตี้ลิสต์นะกับเลือกเขต ผมคิดว่าบ้านใหญ่เนี่ยเขาเนี่ยทำการเมืองเขาไม่ได้สนใจปาร์ตี้ลิสต์นะ เขาเอาเขตเป็นหลัก เขาอีกใบหนึ่งเป็นหลักไงคืออีกใบนึงมันเจาะได้ไงและสภาพสมุทรปราการเนี่ยมันกึ่งเมืองกึ่งชนบทนะมันกึ่งเมืองคุณชนบทเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเลือกใบเดียวเนี่ยมันไม่มีปัญหาหรอกถ้าเลือกใบเดียวเนี่ยกระแสพรรคเนี่ยมันจะโน้มนำที่จะทำให้เขตเนี่ยสสระบบเขตเนี่ยสู้ไม่ได้ แต่พอเป็นสองใบแบบเนี้ยเขาเรียกว่าผู้สมัครเขตเนี่ยมันตัดช่องน้อยแต่พอตัวได้ คือหมายความว่าถ้าคุณชอบพรรคประชาชน ครับ คุณก็เลือกไปเลย46คุณก็ได้เลือกแล้ว แต่ว่าอันนี้ผมขอบ้านใหญ่คือขอให้เลือกผมผมก็ดูแลว่ากันไปมีค่าตอบแทนอะไรเนี่ยมันก็อาจจะมันอาจจะเปลี่ยนแปลงได้ แล้วยิ่งแบบนี้บ้านใหญ่ถนัดไงบ้านใหญ่เขาสไตล์นี้อยู่แล้วก็เดินสไตล์นี้อยู่แล้ว เว้นแต่ อะ ก ไร ระ ฮะ แสพักเนี่ยมันแรงจนกระสุนเนี่ยไม่สามารถต้านทานได้ อย่างเมื่อก่อนเนี่ยคนเลือกพักก้าวไกลเนี่ยเพราะอยากให้พิธาเป็นนายกใครลงก็ได้ไม่เกี่ยวนายหมูนายแมวนายอะไรลงไม่เกี่ยว
แต่ว่ากาเพราะอยากให้พิธาเป็นนายกวันนี้เนี่ยเท้งคะแนนสูงนะเท้งคะแนนสูงแต่ว่าคะแนนสูงของเท้งเนี่ยมันมาจากคะแนนพรรคเป็นหลักนะคุณดูผลการสำรวจทุกครั้งเท้งกับพรรคเนี่ยพรรคจะสูงกว่าเท้งตลอดไม่ได้สูสีหรือไม่ได้เท่ากันนะแต่ว่าถ้าคะแนนมันเท่ากันเนี่ยคุณไปดูผลการสำรวจของพรรคประชาธิปัตย์คุณอภิสิทธิ์กับพรรคประชาธิปัตย์ห่างกันไม่เกินจุดอ่ะก็ถือว่าไปคู่ แต่ว่าของคุณเท้งเนี่ยเขาจะคะแนนต่ำกว่าพรรคเป็นหลักคราวนี้เนี่ยผมก็เชื่อว่าเท้งเนี่ยเขาได้แต่ว่าถ้าพรรคแรงมากมันก็จะเข้าเหมือนกับปี66อันนั้นเนี่ยก็คือดึงเขตเข้ามาด้วยแต่ว่าพอเป็นแบบนี้เนี่ยผมเกรงว่ามันจะได้สสปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยสูงแต่ว่าเขตเนี่ยมันจะเป็นปัญหาที่ไม่ได้เข้าเป้าไงอันนี้ผมกลัวตรงนี้เห็นด้วยไหมฮะไม่เชิญฮะทำไม ไม่เห็น ไม่เพราะคุณเทพไทยเขาเป็นคนนอกพักมองเข้ามาในพักเขาไม่รู้หรอกว่าในพักคิดยังไงและอ่านยังไงเราดูอย่างนี้สิครับการสื่อสารในครั้งนี้แตกต่างกับการสื่อสารในเมื่อปี66ไม่ใช่เป็นการสื่อสารที่แตกต่างในลักษณะตัวบุคคลนะคุณเท่งจะเป็นสื่อสารที่ไหนก็แล้วแต่หรือคุณธนาธรปิยบุตรหรือแกนนำของพรรคเนี่ยสื่อสารว่าเราต้องการเปลี่ยนแปลงเราต้องการเป็นรัฐบาลมันไม่ใช่ว่าวันนั้นเขาเลือกเพราะต้องให้คุณพิธาส่วนหนึ่งเขาต้องการให้พรรคก้าวไกลเป็นรัฐบาลและเขาก็คาดหวังต่อไป2 คู่ก็คือคุณพิธาเป็นนายกด้วยเพราะด้วยความเหมาะสมวันนี้ความโดดเด่นของพรรคสูงกว่าตัวบุคคลยอมรับนะคือสูงกว่าคุณเท้งแต่ความนิยมเนี่ยของพรรคเนี่ยสูงกว่าจะนำพาไปซึ่งความหวังและความต้องการเราจึงสื่อสารออกไปว่าวันนี้พรรคต้องการให้เลือกให้ถล่มทลายเลือกให้ยาวใช่ไหมคนไม่ได้มองกันในเรื่องของตัวบุคคลที่จะเป็นนายกที่แบบโดดเด่นหรือเปล่านั้นนะและเราต้องการระบบต้องการระบบอีกข้อหนึ่งนะที่คุณเทพไทยพูดเนี่ยสมุทรปราการก็ดีกรุงเทพก็ดีปทุมธานีก็ดีรวมทั้งขอเลยไปนิดนึงที่ชลบุรีก็ดีค่าสถิติของพรรคที่รวบรวมจากสสของพรรคก้าวไกลในขณะนั้นเนี่ยสสเขตเนี่ยจะมีคะแนนต่ำกว่าสสบัญชีรายชื่อทั้งหมดเลยนี่คือทิศทางไล่เลาะไปทุกจังหวัดคุณไปดูเถอะไม่มีคนไหนเลยในพรรคแม้แต่คนเดียวที่มีคะแนนโดดเด่นเกินกว่าคะแนนปาร์ตี้ลิสต์ในเขตนี่คือค่าสถิติที่ถูกรวบรวมลงมาแล้วว่าพรรคเป็นตัวนำเปรียบเสมือนที่ผมบอกว่ายิงปืนใหญ่ไปเมื่อปืนใหญ่ยิงไปนำแล้วทหารราบนี่คอรอและทิศทางการเลือกตั้งวันที่8เนี่ยจะเป็นแบบนั้นโอเคอันนี้คือวิเคราะห์กันนะครับคุณผู้ชมขอกลับมาที่โพสต์ของคุณเท่าพิภพนิดนึงนะฮะ319อยากจะถามนิดนึงฮะ319ซึ่งบนเวทีปราศัยนะฮะtrust the people เชื่อในประชาชนอาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุลท่านก็ได้พูดนะฮะท่านในฐานะท่านเป็นผู้ช่วยหาเสียงพรรคประชาชนก็ออกมาบอกนะฮะบอกว่าเราอยู่ในระบบประชาธิปไตย2 ใบอนุญาตมานานประชาชนต้องออกใบอนุญาตให้ประชาชนตั้งรัฐบาลก็คือหมายถึงพรรคนะฮะเพื่อให้ไม่มีใครหน้าไหนจะขวางใบอนุญาตนี้ได้ฟังเสียงครับด้วยสภาพสังคมการเมืองแบบเราที่อยู่กับระบบประชาธิปไตย2 ใบอนุญาตมานมนานเราจะทำอย่างไรเราทำได้อย่างเดียวครับพี่น้องประชาชนผู้เป็นเจ้าของประเทศรวมพลังกันไปแสดงออกเก็บความคับแค้นที่สะสมมาหลายปีเก็บความไม่พอใจที่สะสมมาหลายปีแปรเปลี่ยนให้เป็นความหวังแล้วรวมเป็นพลังระเบิดออกมาพร้อมกันในวันที่8 กุมภาเพื่อที่จะบอกเขาว่าคนไทยเจ้าของประเทศมากกว่า20 ล้านคนออกใบอนุญาตให้พรรคประชาชนตั้งรัฐบาลแล้วถ้าพี่น้องประชาชนมากกว่า20 ล้านเจ้าของประเทศมากกว่า20 ล้านคนเกินครึ่งประเทศบอกว่าออกใบอนุญาตให้พรรคประชาชนตั้งรัฐบาลแล้วไม่มีใครหน้าไหนจะขวางใบอนุญาตนี้ได้ไม่ต้องไปหาใบอนุญาตที่2จะมาเพิกถอนใบอนุญาตของประชาชนผู้เป็นเจ้าของประเทศไม่ได้ครับนี่คืออาจารย์ปิยบุตรนะครับอันนี้ไปสอดคล้องกับสิ่งที่คุณเท่าพิภพโพสต์หรือเปล่า319หมายความว่าจะต้องเป็นพรรคเดียวพรรคใหญ่คะแนนเสียงต้องเยอะจัดตั้งรัฐบาล
319 เสียงผมถามจริงๆฮะคุณเทพไทยผมไม่แน่ใจนะว่าคุณเท่าพิภพกำลังหมาย ถ้า ถึ พิ ง พ ว่า แกใบหวย อ๋อ แกใบหวยหวยจะออกเมื่อมาไหว้หวย ไม่ใช่มั้ง มันโอ้โหแก ได้ไหม319คือขาดลอยอย่างนี้เหรอฮะ โอ้ก็เป็นความฝันนะฝันได้ ฝันได้ผมไม่มีปัญหาอะไรนะฝันได้ทั้งนั้นแหละคุณไปถามดิแต่ทุกคนเนี่ย250 กันทั้งนั้นนี่ นี่ถ้าหากวันนับจำนวนสสในสภาเนี่ยเผลอๆผมตั้งเต็นท์โค้งนะเต็นท์โค้งใหญ่เพื่อจะทำที่นั่งนอกสภาให้กับสสอ่ะมันเยอะมากไงเป็นพันแล้ว แล้ว319นี่คือวิเคราะห์มาทำไมมันถึงมีตัวเลขนี้ฮะ เขาก็ เพื่อที่จะชนะขาดลอยอย่างนี้เลยเหรอแบบ เขาก็ว่าโถไม่ต้องเอาเกิน 251เนี่ยผมคิดว่าหรูแล้วนะคราวนี้ถ้าหากว่าฟังอาจารย์ปิยบุตรเนี่ยคือในพรรคประชาชนหรือพรรคส้มเนี่ยนะครับ ผมว่าในความเห็นผมนะอาจารย์ปิยบุตรเนี่ยเป็นนักการเมืองที่ครบเครื่องที่สุดแล้วก็เป็นผู้นำทางความคิด ครับ แล้วก็มีทั้งบูทั้งบุญมีครบนะทั้งประนีประนอมการพูดอะไรเนี่ยครบ ผมก็เชื่อว่าเขาต้องการที่จะวัดรอบนี้นะวัดว่าเอาคุณจะเลือก อันนี้เขาชัดอยู่แล้วเนี่ยคุณจะเลือกน้ำเงินหรือส้ม โอเค แค่นั้นแหละวัดกัน วัด ชัด อะไร อันนี้วัดชัดเพราะเขารู้นี่ว่าใบอนุญาตใบที่2เนี่ยมันอยู่ข้างน้ำเงินไง เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องไม่ให้มีใบอนุญาตใบที่2 อ่ะ ต้องประชาชนเท่านั้นที่จะตัดสินใจ 319คุณศักดาเป็นไปได้ เป็นไปได้ หรือว่าตัวเลขที่ เป็นไป มั ได้ ต้องชนะได้ถึง319เหรอ คือไม่ใช่ว่าอยู่ตรงกันข้ามแล้วต้องสวนกันตลอดนะ แต่ที่ต้องสวนเนี่ยคุณเทพไทยเพราะคุณเทพไทยพูดไม่ถูก เอ้าไม่ถูกตรงไหนฮะ 319เนี่ย ฮะ เป็นการสื่อสารว่ารัฐบาลจะอยู่ 319 เสียง เขาไม่ได้บอกว่าพรรคประชาชนได้319 อันนี้ตีชั้นเดียว อ๋อ ตีชั้นเดียว อ๋อหมายถึงว่า หมายถึงดูสิดูโพส รัฐบาลร่วมกันแล้วนะ39 เขาก็ไม่ได้บอกเขาก็ไม่ได้บอก หาได้251นะหาเพื่อนให้ได้251เนี่ยผมว่าก็รู้แล้วจะหาเพื่อนให้ได้319ผมจะถามว่าเอาใครมาร่วม นี่เอาแบบเป็นถกไว้เถียงนี่แหละนะ319เนี่ยแหละคือสูตรรัฐบาล ผมจะบอกให้ นี่คือสูตรรัฐบาล อย่างนี้ผมสนใจประเด็นนี้ แต่ผมต้องพักสักครู่นิดเดียวนะฮะ319คือสูตรรัฐบาล เดี๋ยวเปิดโอกาสให้คุณศักดาได้อธิบายว่าคืออะไรคุณเทพไทยฟังไปด้วยนะครับ แต่ยังมีประเด็นหนึ่งครับ อาจารย์ณรมนพินโยสินวัฒน์หัวหน้าพรรคกล้าทำฮะ ก็ได้ขึ้นเวทีปราศัยที่จังหวัดเชียงใหม่เมื่อวานนี้วันที่ 25 นะครับ ท่านบอกงี้นะครับพรรคหนึ่งเลือกแล้วได้นายกตัวทอ แต่คนมีอำนาจตัวจริงคือทอแรกคือทอทหาร ทหารกับทอธง ทอที่ 2 คือทอธง อีกพรรคเลือกออ่างได้นอหนู อีกท่านเลือกชอช้างได้ยอยักษ์ เอาตัวปลอมมาหลอกขายเราหมด ก่อนที่ทิ้งท้ายบอกว่า แต่พรรคกล้าทำตัวจริงเสียงจริง ถ้าเลือกธรรมนัตก็ได้ธรรมนัตไอตัวย่อต่างๆนะครับผมอยากรู้เหลยคุณผู้ชมอยากรู้ไหมว่าเป็นใคร พักสักครู่ฮะช่วงหน้ากลับมาฟังความคิดเห็นสองท่านครับสักครู่เดียวครับ เตาอบไฟฟ้า Seeker Electric นะครับขนาดใหญ่พิเศษนะครับ100 ลิตรนะครับใหญ่กว่าอบได้มากขึ้นนะครับและนี่นะครับก็คือธาตุไข่ทั้งหมดของเรานะฮะต้องบอกว่าเยอะมากๆเลยนะฮะแล้วก็ต้องบอกว่าโอ้โหเครื่องนี้จุจริงๆนะฮะใส่เข้าไปแบบนี้นะครับเพียงไม่กี่นาทีเราก็จะได้ธาตุไข่อร่อยๆออกมาแน่นอนครับเตาอบยังมีโปรแกรมปรุงอาหาร12แบบปรับฟังก์ชันง่ายๆกับปุ่มควบคุม4ปุ่มตรงนี้เลยครับสำหรับความร้อนก็หายห่วงได้เลยนะครับเรายังสามารถปรับระดับตำแหน่งถาดอบได้ถึง5ระดับด้วยกันนะครับและมีไฟส่องสว่างสามารถเช็คอาหารผ่านกระจกเห็นได้ชัดเจนแน่นอนครับนอกเหนือจากของหวานแล้วนะครับของข้าวเราก็สามารถทำได้นะครับอย่างไก่อบตัวใหญ่ๆขนาด3ตัวนะครับก็สามารถอบได้ภายในครั้งเดียวนะครับต้องบอกว่าจุใจจริงๆนะครับสำหรับเตาอบขนาด100 ลิตรนะครับนอกเหนือจากไซส์นี้นะครับเรายังมีไซส์60 ลิตรนะครับสามารถเลือกใช้ได้ตามความเหมาะสมเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจสินค้านะครับสามารถสั่งซื้อสินค้าได้ตามช่องทางด้านล่างนี้เลยครับ สนับสนุนโดย Lift Up Your Life สร้างสรรค์ความสุขให้ชีวิต Seagull Electric กลับมาต่อนะครับถกไปเถียงยังอยู่คุณศักดาและคุณเทพไทยนะครับเอาต่อนิดเดียวให้สั้นๆฮะ319 เสียงความหมายคือจัดตั้งรัฐบาล319 เสียงจากที่คุณเท่าพิภพโพสต์ยังไงฮะเคลียร์ รัฐบาลจะมีตัวเลขอยู่ 319 เสียง จะมาจากพรรคไหนยังไง มันไม่ใช่เวลาตอบตอนนี้ เอ้า แต่รัฐบาลเนี่ยจะอยู่ที่ 319 เสียงแน่นอน
เอาทำไมถึงมีตัวเลขนี้มันก็ต้อง มันก็ต้องมีวิธีคิดใช่ไหม ฮะแล้ววิธีคิดคืออะไร ก็เราจะมี แดง เราจะมี ส้มแดง เราจะมีส ทำ ส อะไร ในสภาที่เป็นรัฐบาล 319เขาสื่อสารอย่างนั้น คุณตีความสื่อสารดีๆดิอ่ะ แล้วมาจากไหนมี มัน พรรค มาจากไหน อะไรบ้างมีพรรคอะไรบ้าง ไม่ต้องเอาตัวเลขอะคุณเอามีพรรคอะไรบ้างเอาอย่างของคุณอนุทินเนี่ยผมทำเลยน้ำเงิน แดงเขียว น้ำเงินแดงเขียวฝ่ายคุณอนุทินกันนี่ฝ่ายส้มจะเอาอะไรล่ะ ส้มจะเอาแดงไหมล่ะหรือจะไปเอาอะไรคุณบอกมาเนี่ยเอาสีมาเนี่ยเอาแม่สีมาใส่นี่แล้วผมจะดูว่าถึง 319 เสียงไหมผมว่า 251 ก็บุญแล้วเชื่อผม ขนาดแล้วคุณไปอูปามาดมากเกินไป สูตรมันจะเป็นอย่างนี้ ผมพูดได้แค่นี้นะ พูดเท่าที่พูดได้นะลำดับหนึ่งพรรคสีส้มมาลำดับหนึ่งก่อนลำดับสองเนี่ยไม่แดงก็น้ำเงินมาไม่คือจะไม่มาทั้งสองอันนะ จะมาที่ใดที่หนึ่งถ้าได้แดงก็จะไม่เอาน้ำเงินครับถ้าได้น้ำเงินถ้าได้น้ำเงินก็จะไม่เอาแดง เมื่อผมมาลำดับหนึ่งเมื่อพรรคประชาชนมาลำดับหนึ่งจะไม่มีเขียวอยู่กับส้มแสดงว่าจะมีน้ำเงินมีฟ้าก็เป็นไปได้ถ้าคุณเทพไทยเขาไปช่วยเชียร์โอเคเขาตั้งสูตรแบบนี้มันจะไปได้ยังไงคุณสมมุติว่านะส้มแดงแล้วมาฟ้าก็ท่านชวนประกาศไปเมื่อวานซืนนี่บอกว่าไม่ร่วมกับแดงไม่ร่วมพรรคเพื่อไทยแล้วมันจะไปได้ยังไงแต่ไม่ได้ออกมาจากปากหัวหน้าพรรคนี่ก็ไม่เป็นไรถูกท่านชวนก็ถือว่าเป็นผู้มีบารมีของพรรคเห็นแล้วมาเอาอย่างนี้กว่าผมฟันตรงนี้เลยนะพรรคส้มเนี่ยถ้าได้นะต่ำกว่า200นะครับเป็นฝ่ายค้านแล้วถ้าสูงกว่าถ้าสูงกว่าเนี่ยโอเคถ้าสูงกว่า200ถ้าสูงกว่า200มันมีสิทธิ์ไงโอเคนั่นแหละสิทธิ์ตรงนั้นนั่นแหละสิทธิ์ที่นำไปสู่319ใช่โอเคเราจะไม่รู้จนกว่าเลือกตั้งนะวันที่8 กุมภาพันธ์ผมขออนุญาตครึ่งนาทีนิดเดียวไปประเด็นนึงแล้วที่อาจารย์ปิยบุตรสื่อเนี่ยและคนในพรรคที่จะสื่อต่อไปเนี่ยจะสื่ออยู่4ประเด็นด้วยกันครับ1เราจะสื่อไปถึงคนรุ่นใหม่และคนเจนเดิมข้อ2เราจะสื่อเป็นในเรื่องของการมีอุดมการณ์ในทางการเมืองยิ่งกว่าข้อ3เราจะสื่อไปถึงเราต้องการการเปลี่ยนแปลงและข้อ4ข้อสุดท้ายเนี่ยเรากล้าท้าทายคืออำนาจที่ไม่ใช่ของประชาชนก็คือถ้าได้แบบนี้แล้วได้อันดับ1แล้วอย่าขวางโอเคเดี๋ยวก็รอดูกันต่อไปนะครับแต่ผมขอมาประเด็นของอาจารย์นฤมล พินโยสินวัฒน์นิดนึงนะครับหัวหน้าพรรคกล้าทำนะครับก็คือมีตัวย่อแหละบอกว่าถ้าเลือกพรรคหนึ่งแล้วได้นายกททหารแต่จริงๆคนมีอำนาจคือทธงนะครับแล้วก็อีกพรรคหนึ่งเลือกอ่างได้คนที่เป็นนหนูอีกท่านหนึ่งเลือกชอช้างได้ยอยักษ์ผมก็เลยสงสัยไอ้ตัวย่อคุณผู้ชมสงสัยไหมครับททหารแล้วได้ทธงพรรคไหนไม่รู้ว่าก็ถ้าททหารเลือกททหารได้ทธงเลือกทิ้งได้ธนาธรนั่นไงฟันอย่างนี้เลยผมฟันอย่างนี้เลยโอเคแล้วอีกอันนึงเลือกอ่างใจอ่างได้นหนูอ่านได้นหนูก็เลือกอนุทินได้เนวินอย่างนั้นเลยอย่างนั้นแปลชัดๆอยู่แล้วแล้วเลือกชอช้างได้ยอยักษ์ล่ะเลือกชอช้างอาจารย์เชนแล้วได้เจ๊แดงโยภาไงแม่ไงอุ้ยก็เป็นที่รู้เนี่ยเจ๊แดงเนี่ยก็คือเจ๊ดอคุณก็รู้แล้วในกิตติศัพท์ของแกเมื่อก่อนตั้งแต่โครงการจำนำข้าวคุณไปถามบุญทรงดิมีทรงอิทธิพลขนาดไหนเขาคือเจ้าแม่วังบัวบานเพราะฉะนั้นเนี่ยวันน้องสาวเป็นนายกวันพี่ชายเป็นนายกแกยังมีบทบาทขนาดนี้อันนี้ลูกชายแกเป็นเองเนี่ยคุณเฮ้ยไม่ต้องห่วงเลยแหละอันนี้รอหมายป่ะไม่ได้รอหมายอันนี้เราแปลจากอันนี้ไงแปลว่ามันคือใครคิดว่าน่าจะเป็นคนนี้ไงนางพญจำได้ไหมแล้วคุณสราคิดว่าเป็นตัวย่อนี้เป็นอย่างที่คุณเทพไทยคิดว่าหรือเปล่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะเขารู้เรื่องอันนี้ถูกอันนี้เขาพูดถูกต้องเลยแน่นอนคือสื่อไปถึงว่าถ้าเลือกคนดิเดตนายกหนึ่งในนั้นเนี่ยนะมันจะตามมาถึงเงาแม่ประเด็นสำคัญเป็นอย่างนี้ครับคุณดินสั้นๆฮะเวลาเขาสื่อเนี่ยอาจารย์แหม่มสื่อเนี่ยต้องถามว่าสื่อแบบบูลลี่หรือสื่อแบบชื่นชมเชยฉะนั้นมันสื่อเบียดกันหมดผมฝากไว้นิดนึงนะถึงอาจารย์แหม่มนะ
และถ้าเลือกอาจารย์แหม่มได้ปอไหม อ้าวอย่างนี้ไปฟังเสียงว่าอาจารย์บูลลี่หรือเปล่าฟังเสียงนิดนึงฮะ ถ้าพี่น้องเลือกพรรคกล้าทำบัตรสีชมพูเบอร์ 42 จะได้ตัวจริง เข้าไปเป็นนายกรัฐมนตรี ไม่ใช่ตัวปลอม เพราะพรรคอื่นมีแต่ตัวปลอมนะ ตัวปลอมหมดเลย ไม่มีตัวจริง ไม่มีผู้มีอำนาจตัวจริงเลยพรรคหนึ่งถ้าเราเลือกนายกเขาทอทหาร แต่คนมีอำนาจตัวจริงคือทอธงอีกพรรคหนึ่งเลือกออ่างได้นอหนูคนมีอำนาจตัวจริงไม่ใช่ออ่างคือนอหนูกดปุ่มอยู่ข้างหลังอีกพรรคหนึ่งเลือกชอช้างได้ยอยักษ์เอาตัวปลอมมาหลอกขายเราหมดเลย แล้วพอเข้าไปจริงๆเขาก็ไม่ตัดสินใจแก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชนตัวจริงที่อยู่ข้างหลังไม่ต้องรับผิดชอบชาวบ้านเดือดร้อนยังไงเขาก็ไม่รับผิดชอบแต่พรรคกล้าทำตัวจริงเสียงจริงถ้าเลือกทอทงก็ได้เลือกธรรมนัสได้ คุณผู้ชมครับไม่แน่ใจว่าอันนี้บูลลี่หรือไม่บูลลี่นะฮะแต่ขอให้ผู้ชมไปที่ออนไลน์ตอนนี้ทางทีวีตอนนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับเดี๋ยวขอบคุณทั้งสองท่านนะฮะไปต่อกันในออนไลน์ยังมีประเด็นเรื่องของหมอสุพัฒน์ด้วยติดตามให้ได้นะครับออนไลน์ของถกไม่เถียงนะครับอยู่ใน YouTube ก็คือเทเลดิจิทัล Facebook ถกไม่เถียงครับไปตามกันเลยฮะขอบคุณทั้งสองท่านในทีวีครับ สวัสดีครับ เจอกันในออนไลน์ครับสวัสดีครับดีขนาดนี้อย่ารอช้า สายเกม สายลงทุน สาย AI สายเทคต้องไม่พลาด ลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะ เปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอ ดีไซน์พับเก็บง่าย พกพาสะดวก มี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้ว และ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้ว สั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technology กลับมากันต่อนะครับถกไม่เถียงในช่วงของออนไลน์ครับยังอยู่กับ2ท่านนะครับผู้ชมครับเป็นนักวิเคราะห์การเมืองทั้ง2ท่านเลยนะครับคุณเทพไทยเสนพงศ์นะครับรวมถึงคุณศักดานพสิทธิ์นะฮะคุณผู้ชมติดตามรายการของเราก็ช่วยกันโหวตหน่อยนะครับเราตั้งคำถามแบบง่ายๆนิดเดียวเลยนะฮะถามว่าคุณคิดว่าการเลือกตั้งรอบนี้นะครับนี่ฮะจะมีพรรคไหนแลนด์สไลด์หรือไม่คิดเห็นอย่างไรกดกันเข้ามานะครับมีไม่มีกับไม่แน่ใจโหวตกันเข้ามาเดี๋ยวช่วงท้ายของรายการก็จะได้มาอ่านกันนะฮะว่าสรุปแล้วการโหวตนะฮะความคิดเห็นของผู้ชมในครั้งนี้นะฮะคิดเห็นไปทางด้านไหนนะครับแต่ที่แน่ๆซ้ายมือของผมนะคุณศักดาก็ชัดเจนในเรื่องของการเชียร์ เชียร์พรรคส้มเหรอ พรรคส้มพรรคประชาชน โอ้นี่พรรคส้มเลยเนี่ยนะ แล้วส่วนคุณเทพไทยผมก็ไม่แน่ใจว่าตกลงเชียร์ใครกัน ไม่ แน่ ผมเชียร์ทุกพรรคที่ไม่ซื้อเสียง ไม่ซื้อเสียงอย่างเดียว ใครไม่ซื้อเสียงเนี่ยผมเชียร์หมด เออ เพราะผมรู้ว่าการซื้อเสียงเนี่ยคือมะเร็งร้ายของสังคม และการซื้อเสียงคือเป็นต้นเหตุของความหายนะทางการเมือง แต่ก็ยังมีอยู่ โอ้มีเยอะมากคุณ รอบ เย นี้ อะ เหรอฮะ มาก เงินซื้อเสียงเนี่ยเยอะที่สุดในรอบนี้ เยอะกว่าการเลือกตั้งทุกครั้ง66นี่ว่าเยอะแล้วนะครับ รอบนี้เยอะกว่า ถามว่าทำไม คุณ เยอะ รู้ ก ได้ ว่า ยังไงอะครับ ก็ดูจากการซื้อตัวสสดิเมื่อก่อนเนี่ยมันอัปเกรดจากเมื่อก่อนเนี่ย30 ล้าน 50 ล้านสูงสุด ครับ วันนี้เนี่ยเกรด A 80 เกรด B 50 เกรด C 30 ถามว่าเอาราคากลางมาจากไหน 80เนี่ยนะ เอาราคากลางมาจากการเลือกตั้งปี 66 ฮะ รอบแรกซื้อกันไปนะฮะ500 บาท อืม ฝ่ายตรงข้ามทับไป1,000 อืม เหมือนเล่นเก้าเกย์อะทับไป1,000 อืม พอทับไป1,000อีกฝ่ายก็จ่ายมาอีก1,000 อืม 1,000เนี่ยรอบละ1,000เนี่ยรอบละ40รอบที่2เนี่ยอีก40เป็น80เพราะฉะนั้นราคากลางถ้าคุณต้องการจะให้สสได้นะชัวร์เนี่ยคุณต้องจ่าย80เลยเป็นที่มาของราคากลางของตัวสสเนี่ยอยู่ที่80วันนี้ที่สูงสุดนะแต่ว่าไม่ได้ทุกคนนะเมื่อสสมีราคากลางคนละ80เนี่ย ครับ เรื่องซื้อเสียงเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงเลย จากเสียงละ500ตอนนี้นะโดยมาตรฐานนะเสียงละ1,000ทั้งสิ้น บางพื้นที่ขยับไป 2,000ด้วยซ้ำไปอ่ะ นี่คุณเทพไทยพูดแบบว่ามั่นใจในข้อมูลขนาดนั้นเลยเหรอฮะ ก็ผมไปดูมาแล้วก็จดกันนะ เอ้า ผมไปดูเขาจดกันมานี่คือเอาอย่างเงี้ย คุณไปแจ้งกกตไหมอะ ทำไม กกตเขาบอกว่าถ้าไปเจอที่ไหนมีซื้อสิทธิ์ ผม ขาย ชี้ เสีย เป้าง ผมชี้เป้าให้ก็ได้ นี่
เมื่อวานผมขับรถผ่านมาตอนกลางคืนบ้านกำนัน2 ตำบล นั่นไง อยู่ในโซนตะวันตกของอำเภอปากพนังบอกเลยนะ โอ้โหอย่างนั้นเลยเหรอ ชี้เป้าแล้วก็ชี้เป้าเลย แล้วให้กกตเข้าไปถ่ายรูปกกตเข้าไปดูมีทั้งนักเลงผู้มีอิทธิพลนะหัวคะแนนเพียบ กกตคุณไปแจ้งกกตมีรางวัลด้วยนะ ก็ผมบอก ท่านนำไปสู่การ เอานะผมไม่เอารางวัลผมแจ้งผ่านรายการแล้วว่าให้ไป เพราะเกือบทุกคืน เพราะเป็นที่บัญชาการอยู่ตรงนั้นกกตนะ ถ้าจะจับนะไปที่สำนักงานของผู้สมัคร เห็นได้ชัดเลย ถ้าสำนักงานไหนนะติดฟิล์มสีดำ ครับ รถจอดเยอะ มันร้อนไงติด คน ฟิล์มสี เข้า ดำ ออกเพียบ ถือซองสีน้ำตาล น้ำตาล ถือโพยกันมา รู้ขนาดนี้เลยเหรอ รู้ดิ กกตก็ต้องจัดการสิ ไม่รู้ คือกกตไม่ทำงานเชิงรุกปัญหา คือให้นั่งแล้วก็ให้คนมาแจ้งแล้วเอารางวัลไปให้ ใครจะมาแจ้งบ้าเลย แจ้งก็ 1 ล้านบาทเลยนะรางวัลอ่ะ 1 ล้านบาทถ้าตายมันจะคุ้มไหมล่ะเพราะอะไร เพราะคนเหล่านี้เนี่ยนี่กกตพี่แหวงแกก็ยังรู้นะ เอาเหรอ ว่าไอ้พวกนี้ซื้อให้ได้ก่อน พอซื้อให้ได้เสร็จปั๊บนะ ถ้าหากว่าพยานนะจะไปปักปรำเขานะ แล้ววันที่เขามีตำแหน่งมีอำนาจรัฐพยานถอยหมด พยานเนี่ยอ่อนทันทีเนี่ยกลับคำหมดนะเพราะอะไรเพราะเขามีอำนาจอยู่เขาเป็นเขาชนะแล้วไงเอาตอนนี้เนี่ยผมว่าจับให้เห็นเชือดไก่ให้ลิงดูสัก2-3 คนเนี่ย พี่ทินฟังแล้วเนี่ยฟังแล้วก็ มีไหม ผมก็ยังงงว่าพักไหนนะมันใช่พักที่ย้ายสสย้ายเข้าเยอะๆไหม ก็คุณดูไปซื้อสส ไม่รู้ เราก็ไม่รู้ไม่ได้เอ่ยชื่อพักไม่ได้แต่มีไหมคุณศักดามีข้อมูลไหมฮะอันนี้เขาข้อมูลเขาแน่นขนาดนี้ไม่รู้จริงเท็จแค่ไหนแต่ มีแน่นอนมีแน่นอนสิ่งที่คุณเทพไทยพูดเนี่ยเป็นสิ่งที่คุณเทพไทยเนี่ยผ่านประสบการณ์จริงจากสนามเลือกตั้งมาแล้วทีนี้มันมีทุกภาคกันแหละเฉพาะที่ภาคที่สู้กันที่แข่งขันว่า วันนี้ต้องเข้าใจนะว่ามันมีเป้าหมายของพรรคภูมิใจไทย ที่พรรคภูมิใจไทยจะแข่งการเป็นรัฐบาล เพราะฐานเดิมของเขาเองได้แค่ 71 ทั้งเขตทั้งปาร์ตี้ลิสต์ ครับ แต่พอวันนี้เนี่ยเขารวมต่างๆเนี่ยรวมทั้งบ้านใหญ่บ้านเล็กบ้านกลางบ้านใหม่อะไรก็แล้ว แต่เข้าไปเนี่ยเพื่ออะไรเพื่อช่วงชิงรัฐบาลลำดับแรกล้มพรรคที่ได้เป็นที่1ก่อนสำหรับการเลือกตั้งเมื่อปี 66 นี่คือการชิงแล้ว2ชิงกับพรรคเพื่อไทยในขณะนี้เนี่ยมันไฟกันอยู่เนี่ยเพื่อไทยมาที่1ภูมิใจไทยมาที่1ส้มมาที่1สลับกันอยู่อย่างนี้ด้วยความเคารพพรรคประชาธิปัตย์พรรคกล้าทำนะจะหมายถึงว่า2พรรคหลังเนี่ยที่ผมพูดเนี่ยน่าจะไปอยู่ที่ 4-5แล้วพรรคอื่นๆก็ว่ากันไป ครับ นี่เป็นการช่วงชิงฉะนั้นการช่วงชิงเนี่ยนอกจากการหาเสียงแล้วมันยังมีอาวุธลับ และอาวุธลับนี่แหละคือการซื้อสิ่งที่จะสังเกตได้ดูก็คือ 1. เอาสสเข้าพักเพื่อจะได้สสหลังจากการเลือกตั้งวันที่ 8 ให้มากที่สุดนะฉะนั้นการย้ายเข้าไปเนี่ย1ท็อปอัพจากตัว คือย้ายค่ายเหมือนมวยอ่ะเหมือนนักฟุตบอลนะ2เงินเหล่านี้เนี่ยไม่ได้ตกถึงท้องนะเหมือนอาหารนะมันไม่ได้ตกถึงท้องนะให้40-80อย่างที่ว่าเนี่ยมันเป็นตัวเลขที่คนเหล่านี้จะต้องเอาไปให้โหวตเตอร์ คือเอาไปให้ชาวบ้าน ที่คุณเทพไทยพูดถูกแค่ตรงนี้ แต่ที่ไม่ถูกอยู่ข้อหนึ่ง ไม่ถูกด้วย มีไม่ถูกด้วย คือ เงินมันไม่ได้อยู่ที่ตัวบ้านผู้สมัครแล้ว ชั่วโมงเนี้ย มันไปที่บ้านหัวคะแนนหมดแล้ว มันไปอยู่บ้านหัวคะแนน และไม่ได้อยู่เป็นกล่องเป็นก้อนเป็นลังหรอก มันถูกกระจายไปแล้ว มันกระจายเป็นกิโลไปแล้ว คือเขาว่ากันกิโลนึง กิโลนึงก็1 ล้าน เวลาเขาช่างกันเน่ยเขาก็เลยอุปมาแบบนี้แล้วก็จะลงเป็นขีดสำหรับคน แยกเป็นขีดอีก แยกเป็นขีดอีก เพราะว่าซอยนี้20น้อยไปซอยนี้50ซอยนี้80ซอยนี้60คนเนี่ยจะไม่มีการทับซ้อนกันนะการจดคะแนนจะไม่ทับซ้อนกันแถวภาคบ้านผมอ่ะไม่บอกแล้วกันว่าภาคไหน แต่ภาคตะวันออกกับบ้านคุณ เขาให้ ภาคตอนออก บอกภาคเขาให้1คนจดเนี่ยไม่เกิน50คนจดเนี่ยไม่เกิน50เสียงเพื่อการทับซ้อนและก็จะได้ดูแลได้2พอจดรายชื่อขึ้นไปปั๊บเนี่ยเขาจะมาถามก่อนพี่ทินที่บ้านมีกี่คน
เนี่ยเขาถามทรงนี้ 4 คน สิแสดงว่าพี่ทินเนี่ยติดเหยื่อแล้วแสดงว่าเอา อ๋อ เขาบอก4 คนปั๊บขอชื่อหน่อยนามสกุล อ่า จดเลขบัตรมาด้วยนะ อ่า เขาจะเข้าไปที่ศูนย์ไอ้ที่เข้าศูนย์นะเงินไม่ได้เข้า แต่เข้าบัญชีรายชื่อไป ก็ไปถามหัวคะแนนอย่างคุณเทพไทยอีกคนนึงน่ะที่บ้านมีกี่คนคุณเทพไทยนี่ตรงไปตรงมาเขาบอกไม่เป็นไรเลือกอยู่แล้ว อันนี้ไม่เอา หัวคะแนนจะไม่ขยันขยอ อ๋อ ไม่ขยันขยอเดินไปหาบ้านอื่นเลย เพราะมีให้จดเยอะ เขาทำอย่างนี้เลยเหรอฮะ ครับ แล้วกกตไม่รู้ ฮะกกตเขาไม่ได้อยู่ในวงนี้นี่ อ๋อ เขาไม่ได้อยู่ในวงนี้ ถึงเวลาเขาก็นอนถึงเวลาเขาก็มาทำงาน8 โมงเช้า เอาไง เขาก็กลับบ้านแล้ว กกตรู้แต่ไม่จับมันไม่รู้ได้ยังไง เดี๋ยวจะโดนหมายอีกนะ ผ เนี่ย ม ไปบอก เดี๋ ก ยว กต เดี๋ยว เขารู้ โดนหมายเนี่ย กกตไม่รู้ กกตบอกเอง ผมยืนยันว่ากกตไม่รู้ ถ้ารู้จับแล้ว กกตบอกผมเอง เอาเนี่ยนักข่าวไปถามวันก่อนเนี่ยที่เขาลือกันว่าซื้ออบตซื้อตอนเลือกสจนครนะนักข่าวไปถามกกตว่านี่เขาซื้อเขาลือกันซื้อทั้งจังหวัดเนี่ยกกตไม่รู้อะกกตทราบครับ แต่ว่าไม่มีใครมาแจ้ง พรุ่งนี้ว่างไหม อ่า ไปด้วยกัน ทำไม พรุ่งนี้ไปแจ้งกกต คือไม่ต้องไปแจ้งเลย ผมบอกไอ้ว่ากกตลงทุน100 เดียว ไปกินน้ำชานะ สปากาแฟเนี่ยนี่ผมไปมาแล้วเมื่อวานนะ มีทั้งนายกเทศมนตรี มีทั้งผู้ใหญ่ มีทั้งกำนัน มีทั้งอสมนั่งเต็ม คุยกันเรื่องซื้อเสียงกันทางนั้นพักนี้ชื่อเสียงนี้ผู้ว่าสั่งอย่างนั้นรองผู้ว่าสั่ง มัน อย่าง อย่าง นี้ นี้เลยเหรอ คุณเอาอย่างนี้เนี่ยผมไม่ได้ปรักปรำใครนะ คนคอมเมนต์มาเลย คนฟังคอมเมนต์มาเลย โอเค มันเลวแหลกถึงขนาดนี้อ่ะ อันนี้รู้จริงผมเติมนิดนึงนะ สั้นๆฮะ คนที่จะจดเนี่ยนะ ครับ คือคนที่มีตำแหน่ง ครับ อสม ผู้ใหญ่บ้าน นายกอบต บางคน คนเหล่านี้แหละคือคนจด เนี่ยเทพไทยพูดถูก ชาวบ้านไม่ถูก ถูกได้ผมแบบมันพูดกันเป็นว่าคือเอาอย่างนี้ว่าไอ้ที่ผมเจ็บใจนะ คือมันพูดเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติ ไม่ใช่ชอบซื้อหวยใต้ดินยังแอบกว่านี้อีกนะไอ้นี่ที่พูดแบบเผยๆแล้วก็มันก็บอกเลยไม่มีน้ำยาหรอกอันเนี้ยไม่จ่ายตังค์อันนี้เขาจ่ายกันหมดแล้ว คือวันนี้เอางี้นะวันนี้เนี่ยนะเขาจ่ายกันนะ ถ้าหัวละ 2,000 ผมบอกไปเลยหัว 2,000 ถ้าได้คุณ 500 แสดงว่าหัวคะแนนอม แต่ว่าผู้สมัครเนี่ยเขาจะไม่ให้หัวคะแนนอม คือเขาจะมีค่าบริหารจัดการ ต่างหากห้ามไปหักนะคุณ ใช่ 1,000 มี operation cost ใช่ operation หมื่น fee ด้วย 20,000 พันหนึ่งจ่าย200 1,200ห้ามไปหักเขาเป็น800 700 ไม่ได้ 20% 1,000ต้องราคาขนาดนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยผมบอกก่อนตอนนี้ราคากลางมันอยู่ 1,000 ถ้าคุณใครไปแตกเป็น 500 แสดงว่าคุณถูกเม้มไป 500 โอเค พูดถึงเรื่องนี้ผมเสนอนิดนึง สั้นๆนิดเดียวฮะ นิดเดียวว่า วันนี้หัวคะแนนกับคนที่ถูกจดรายชื่อชาวบ้านเขาเถียงกัน เพราะมันเพิ่งเลือกตั้งไปเมื่อวันที่ 11 ครับ มันเขาเลือกอบตในบางเขตเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าไม่ใช่เขตเมืองเป็นอบตราคาอบตเนี่ย 1,000 สำหรับสมาชิก 2,000 สำหรับนายกราคามันพุ่งไปขนาดนั้นแล้ว เพราะว่าตัวเลขเนี่ยมัน 2-3,000 คะแนนเนี่ย 4,000 มากสุดเนี่ยก็ได้เป็นนายกอบตแล้ว ถ้าสู้กันปกติจะสู้กัน2 เท่า 2 เบอร์ ทีนี้พอมาสนามสสเนี่ยตัวเลขที่จะได้เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 30,000 อัพ ถ้าต่ำมานั้นก็อาจจะมีแต่น้อย จะอยู่ที่ 31,000 32,000 ถึง 35,000 อะไรเนี่ยตัวเลขที่คาดว่าจะได้เป็นสสฉะนั้นก็เลยมาท็อปอัพ ทีนี้พอให้ 500เนี่ยมันราคามันเถียงกันแล้วให้1,000ก็จะ 40 ล้าน 80 ล้าน ถ้า40,000 นะ ต้องการ 40,000 คะแนน แล้วคะแนนมันจะไม่มาถึง 40,000 หรอก ถ้า 40,000 คูณด้วย 1,000 ก็จะ 40 ล้านแต่เขาคิดกันอย่างนี้ แต่ไปจด 40,000 ไม่ได้ มันต้องกดจดให้เลยเลอร์ไว้ คือถ้า ไป คุณ จด ต้องการ 40,000 คุณต้องซื้อ 60,000 เป็นอย่างน้อย อย่างน้อย พูดได้จัดมาต่ออะไรชาวบ้านไม่เข้าใจ เอานี่แหละ คุณจะเอา 40,000 คุณต้องซื้อ 60,000 นี่ของจริงนะนี่ของจริงของจริง เอาอย่างนี้ คุณผู้ชมท่านหนึ่งคอมเมนต์บอกว่าป๋าระวังหมายนะป๋าเขาพูดนี้ระวังหมายนะป๋า พูดเรื่องจริงนี่ แต่อีก2 คนไม่ต้องระวังนะเพราะโดนหมายไปเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ อันนี้ผมขออนุญาตไปที่คุณไอซ์รัชนกศรีนอก ผู้สมัครสสแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาชน โพสต์รูปบน Facebook เอารูปเข้ามาเลยนะครับอันนี้เขาโดนไปเรียบร้อย โพสต์ภาพกำลังเตรียมขึ้นเครื่องบินนะฮะไปที่จังหวัดพะเยากับคุณรังสิมันต์โรม รองหัวหน้าพรรคประชาชนโดยเขียนแคปชั่นบอกว่า หมายพะเยาหมายละ100 ล้านแบบแพ็คคู่อีกรณีร้อยเอกธรรมนัฐพรหมเผ่านะครับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคกล้าทำฟ้องหมิ่นประมาททั้ง2 ท่าน
เรียกค่าเสียหายคนละ100 ล้านบาท และนัดไต่สวนมูลฟ้องที่ศาลพะเยาเวลา 13 นาฬิกานะครับ ฟ้องเรียกค่าเสียหายคนละ100 ล้านบาทในช่วงนี้คุณผู้ชมครับในช่วงที่จะกำลังเข้าสู่โค้งการเลือกตั้งนี่นะฮะคุณสองคนมองอย่างไรว่าแบบเนี้ยมันจะมีผลอะไรต่อพรรคประชาชนครับอ่ะคุณเทพไทย ทำไม มีไหมฮะหรือว่าไม่ได้เกี่ยวหรือว่าคนประชาชนไม่ได้ มองตรงนี้เป็นเรื่องที่มีผลกระทบ ไม่หรอกก็นี่เขาก็ขู่กันไปเขาก็ขู่กันไง มันหมายถึงว่าการที่ผู้สมัครโดน เ โดนหมายเงี้ยหมิ่นประมาทมันจะมีผลกระทบไหม ผลกระทบต่อคะแนน อะไรเงี้ยฮะ คืออันนี้เนี่ยก็คือผมก็คิดว่าไม่ได้ คือเป็นเรื่องปกติ ครับ ที่อันนี้ผู้กองธรรมนัฐฟ้องแกพูดตลอดเนี่ยว่าถ้าหากว่าใครไปพาดพิงถึงแกก็จะเชิญไปกินข้าวที่พะเยา ก็แสดงว่าฟ้องที่พะเยา ครับ อันนี้เนี่ยเขาเรียกฟ้องทางการเมือง ฟ้องแก้เกี่ยวทางการเมืองเพราะรู้ว่าไปพะเยาเนี่ยไปยากสนามบินก็ไม่มีต้องไปลงสนามบินเชียงราย ครับ อันนี้เนี่ยถ้าพูดกันตรงๆเนี่ยก็คือเหมือนกับว่ากลั่นแกล้งไง เอ้าระวังจะมีหมายมาอีกนะไปหา เอา เขา ไม่ ว่า ก็ กันแกล้ รู้ ง นี่ตามหลักแล้วเนี่ยคุณควรจะมาฟ้องที่ศาลอาญากรุงเทพ หมิ่นประมาทที่ไหนก็ได้ อันนี้เนี่ยเขาต้องการที่จะให้ไปไงไปมันลำบากไงไปยากลำบากจะเป็นแบบเนี้ยบางคนไปไอ้ลูกพักฟ้องทั่วประเทศอะไรเงี้ยไอ้อย่างนี้เนี่ยเขาเรียกว่าฟ้องกลั่นแกล้งคือตั้งแฟร์จะเอาผิดฟ้องที่ศาลอาญากรุงเทพสู้กัน แล้วก็จบกันไปแพ้ชนะก็ว่ากันไอ้อย่างเนี้ยแฟร์ไอ้จะไปฟ้องนราธิวาสไปฟ้องบึงกาฬอย่างเงี้ยอันนี้ดูเจตนาก็รู้ไงว่าเป็นการกลั่นแกล้งกัน แต่เขาก็ต้องไปตามกระบวนการยุติธรรม ก็แน่นอนเนี่ยมันเป็น ต้องไต่สวนมูลฟ้องต้องอะไร ก็ ถ้าศาลยกก็ยกไป ตามกระบวนการ ถ้าศาล ใช่ ไม่ได้ยกก็ต้องสู้กันต่อไป ใช่จริงๆเนี่ยเดี๋ยวถ้าหากว่าคุณศักดาเข้าสภาผมว่าแกเป็นทนายไงไปจัดการแก้เรื่องนี้หน่อยว่าถ้าฟ้องนะนอกสถานที่หรือฟ้องแบบนี้เนี่ยศาลมีดุลพินิษถ้ามีคำร้องจากโจทย์จากจำเลยก็บอกว่ากลั่นแกล้งเพราะจำเลยมีฐานที่อยู่ที่กรุงเทพไปมาลำบากอย่างเนี้ยให้ศาลมีอำนาจที่จะใช้ดุลพินิษโอนคดีมาที่กรุงเทพได้ คุณสาดาคิดไงประเด็นนี้ครับ ที่คุณเทพไทยพูดเนี่ยเป็นข้อเท็จจริง แล้วก็เป็นเรื่องของความรู้สึกของคนที่ได้รู้อะไรเงี้ยนะครับ แต่ผมก็ขอพูดอย่างนี้ครับพี่ดินในลักษณะการทำอย่างนี้เนี่ยผมว่าคุณธรรมนัฐเนี่ยเสียมากกว่าได้ ทำไมฮะ เพราะคุณธรรมนัฐเนี่ยเป็นคนสาธารณะ ครับ เป็นรัฐมนตรีเป็นนักการเมือง มันมีบ้างแหละกระทบกระทั่ง แต่การกระทบกระทั่งที่มันเกินเลยไปถึงขนาดว่าใครพูดแล้วท่านผู้กองธรรมนัฐเสียหายอะไรเงี้ยมันควรจะใช้สิทธิ์ในทางกฎหมาย มันถึงจะถูก มันเป็นลักษณะการใช้กฎหมายเพื่อความเป็นธรรม เพื่อปกป้องสิทธิ์และมันเห็นจริง แสดงว่าท่านธรรมนัฐก็ต้องรู้สึกว่าเขาเสียหายจากการที่ เขา นาย เขา อุดมพูดใช่ไหม เขาใช้ความรู้สึก แต่มันผสมระหว่างความรู้สึกกับที่คุณเทพไทยว่าตกลงว่ารู้สึกว่าเสียหายหรือว่าเอาช่องตรงนี้ไปแกล้งกลับเลย ประชาชนเขามองออกนะคือชาวบ้านอ่ะมองออก ซึ่งกรณีอย่างเงี้ยคนถูกฟ้องเขาไม่สะทกสะท้านหรอกผมคิดว่าทั้งโรมทั้งไอซ์เนี่ยไม่มีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยกระทำความผิดทางกฎหมายฉะนั้นเขาไม่ซีเรียสหรอกก็100 ล้านหรือถูกฟ้องอะไรเงี้ยเพราะว่าที่คุณเทพไทยพูดเนี่ยในหลักการเนี่ยมันค่อนไปทางการแก้เกี้ยวว่าถูกฟ้องและเอากฎหมายมา เหมือนรัฐมนตรีบางคนเนี่ยรัฐมนตรีแรงงานอดีตรัฐมนตรีแรงงานก็ฟ้องคุณไอซ์เนี่ยเรื่องตึกสกายไนน์อะไรเงี้ยซึ่งวันนี้มันอยู่ในนิยามในบริบทของการเมืองบริบทของการเมืองเนี่ยมันต้องนำเสนอหรือว่าต่อสู้กันในทางการเมือง เรื่องของอารมณ์ความรู้สึกในทางการเมือง แต่ทีนี้พอประการเมืองและนักการเมืองมีวิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้ยัดข้อเท็จจริงใส่กันจนนักการเมืองนั้นเขาถูกเสียหายมากๆ แม้จะมีความรู้สึกว่าเสียหาย แต่คนเนี่ยเขาแยกออกนะและเอากฎหมายมาเล่นอย่างเนี้ยนักการเมืองคนนั้นเสียนักการเมืองคนนั้นเสีย ถ้ายิ่งในระหว่างนี้ แม้กระทั่งกรณีของการสืบสวนสอบสวน เช่นเขต31แค่ลงสมัครแล้วออกถามว่ากระบวนการสอบสวนเนี่ยถ้ามันมีมูลอยู่ก่อนทำไมไม่เร่งออกหมายจับตั้งก่อนนั้นหรือรอไว้ให้สมัครซะก่อนแล้วก็เอามาตีกินในทางการเมือง หรือแม้กระทั่งที่สงขลาอย่างหมอสุพัฒน์อย่างกรณีอย่างเงี้ยเรื่องมันมาตั้งแต่ปี5556ตั้งแต่เป็นโควิดแล้วคำสั่งเพิ่งจะออกมาตอนนี้มันถูกมองไปอย่างนั้นได้เนี่ยมันจะวางไปตีกลับนะ
อันนี้ไหนคุณศักดาพูดถึงประเด็นนี้เดี๋ยวผมเข้าประเด็นนี้ต่อเลยนะครับเดี๋ยวจะฟังความคิดเห็นเพิ่มเติมจากคุณศักดากับคุณเทพไทยคืออย่างนี้ฮะเมื่อเช้านี้นะครับคุณหมอสุพัฒน์ก็คือนายแพทย์สุพัฒน์ฮาสุวรรณกิจผู้สมัครสสสงขลาเขต 2 พรรคประชาชนนะครับคุณผู้ชมคุณหมอได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัวมีการชี้แจงกรณีที่มีมติจากคณะอนุกรรมการข้าราชการพลเรือนหรือว่าอกพ.กระทรวงสาธารณสุขสั่งปลดออกจากราชการโดยระบุว่าเป็นยุทธการเตะตัดขาไม่ให้เข้าสู่สภาในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนการเลือกตั้งนี่คือโพสต์ของอาจารย์นะครับเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมฮะสืบเนื่องมาจากเมื่อวันที่ 22 มกราคมปี 69 ไม่กี่วันที่ผ่านมานะฮะคณะกรรมการอกพ.กระทรวงสาธารณสุขมีการประชุมประจำเดือนและมีการแทรกวาระเร่งด่วนก่อนการประชุมไม่กี่ชั่วโมงเป็นวาระพิจารณาความผิดทางวินัยของคุณหมอสุพัฒน์ซึ่งท่านเป็นอดีตผู้อำนวยการโรงพยาบาลสะบ้าย้อยซึ่งปัจจุบันได้ลาออกจากราชการมาลงสมัครสสเขต 2 จังหวัดสงขลาพรรคประชาชนแล้วนะครับคุณผู้ชมซึ่งมีการลงมติ 4-3 ก็คือให้คุณหมอสุพัฒน์มีความผิดวินัยร้ายแรงจากกรณีอะไรล่ะก็คือกรณีการจัดซื้อ ATK ในโครงการแพทย์ชนบทบุกกรุงช่วยโควิด -19 โดยให้ปลดออกจากราชการซึ่งเรื่องนี้มันดูบังเอิญหรือไม่อย่างไรคุณผู้ชมกรณีของคุณหมอสุพัฒน์ทวนสั้นๆนิดเดียวนะย้อนกลับไปปี 66 มาจากกรณีการจัดซื้อจัดจ้างชุดตรวจ ATK ผิดระเบียบให้ทีมแพทย์ชนบทในโครงการแพทย์ชนบทบุกกรุงช่วยโควิด -19 เมื่อครั้งที่ท่านดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลสะบ้าย้อยตั้งแต่ปี 2564 โดยมีการตั้งกรรมการสอบวินัยในช่วงปี 2566 ก่อนจะมีบทสรุปอย่างที่ผมบอกไปเมื่อวันที่ 22 ที่ผ่านมานี้เองนะครับก็ประมาณสัก 3 ปีโดยคุณหมอสุพัฒน์ถูกกล่าวหาว่าทำผิดระเบียบการจัดซื้อจัดจ้างในโครงการจัดซื้อชุดตรวจคัดกรองโควิด -19 ก็คือชุดตรวจ ATK จำนวน 200,000 ชุดเพื่อแจกจ่ายให้กับประชาชนในพื้นที่มีการเลือกซื้อจากบริษัทเอกชนรายหนึ่งโดยวิธีเจาะจงซึ่งถูกตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะมีการทุจริตหรือว่าเอื้อประโยชน์ให้กับผู้ขายรวมถึงมีการกล่าวหาส่วนต่างของราคาและการส่งมอบสินค้าที่ไม่เป็นไปตามเงื่อนไขอันนี้คือคุณหมอถูกกล่าวหาแบบนี้นะครับซึ่งในเหตุการณ์ครั้งนั้นคุณหมอสุพัฒน์ซื้อ ATK มาในราคาอันละนะ230 บาทขณะที่กรมควบคุมโรคในขณะนั้นซื้อมาในราคา350 บาทสปสช.เองตั้งราคากลางให้เบิกคืนมาได้ที่450 บาทอันนี้แหละกรณีนี้คุณหมอเขาโดนพอคุณหมอเขาโดนก็เลยตั้งข้อสงสัยว่าเฮ้ยคุณหมอลงพื้นที่ไหมใช่ไหมฮะเป็นผู้สมัครของเป็นผู้สมัครสสของพรรคประชาชนในพื้นที่สงขลาใช่ไหมเขต 2ลงพื้นที่ไปมามีมติเรื่องด่วนนี้ออกมาว่าคุณหมอผิดวินัยร้ายแรงปลดออกจากราชการครับคุณผู้ชมซึ่งอันนี้แหละฮะทำให้คุณหมอตั้งข้อสงสัยโดยพี่ตุ้มใช่ไหมพี่ตุ้มหนุ่มเมืองจันทร์ก็มีโพสต์เหมือนกันในกรณีนี้บอกว่าวิ่งนำอยู่ดีๆก็เอาปืนยิงใส่ขาตัวเองกลายเป็นประเด็นข่าวที่ไม่เป็นผลดีกับพรรคเลยนึกแล้วว่าเรื่องจะบานปลายมีลูกน้องแบบนี้ก็เหนื่อยหน่อยวิ่งอยู่ดีๆใครวิ่งอยู่ดีๆแล้วเอาปืนยิงขาตัวเองคือใครพี่หนุ่มเมืองจันทร์โพสต์อย่างนี้ครับคุณเทพไทยว่าคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นของคุณหมอสุพัฒน์เพราะว่าตอนนี้กลายเป็นกระแสดังก่อนที่จะมาฟังคุณศักดาพูดคือหมอสุพัฒน์เรื่องนี้เนี่ยจะผิดจะถูกผมไม่ทราบนะผมไม่ก้าวล่วงนะเพราะว่าเราไม่ได้ไปเห็นสำนวน ไม่เห็นรายละเอียดอะไรมากถูกครับแต่ว่าการที่จะคือเขาจะเลือกตั้งอีก13 วันแล้วคุณเอาวาระนี้มาพิจารณาเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าคุณจงใจที่จะเล่นงานเขาไงคุณเว้นเป็น13 วันหลังจากเลือกตั้งแล้วก็ไปพิจารณาได้ในวาระเดือนหน้าก็ยังได้เลยทำไมต้องมาพิจารณาตอนนี้อันนี้เนี่ยจะบอกว่าไม่แกล้งก็ผมว่าก็คงจะไม่มีใครเชื่อโอเคใช่ไหมไม่มีใครเชื่อคือคิดได้ว่าแกล้งคิดได้มันก็คิดมันเรื่องแบบนี้เนี่ยเขากำลังที่จะเลือกตั้งแล้วมันมีการมีบวกมีลบแล้วคุณเป็นกรรมการคุณเป็นรัฐมนตรีคุณเป็นปลัดกระทรวงสาธารณสุขอย่างเงี้ยคุณตั้งเฉยๆคุณอะไรก็เลื่อนไปก็ได้เนี่ยก็ไม่เห็นเป็นไรใช่ไหมแล้วก็ค่อยว่ากันเรื่องมันไม่ใช่จะหมดอายุความหรืออะไรนี่เมื่อไรก็ได้
ไอ้อย่างนี้เนี่ยก็ เมื่อไห ถื ร่ อว่า คุณเทพไทยบอกเมื่อไหร่ก็ได้ก็เมื่อนี้ไง ก่อนนั้นเราก็คือหลังจากนี้ก็ได้วันไหนก็ได้หลังจากเขาเลือกตั้งหลังวันที่ 8 แล้วอ่ะ คือผมไม่แน่ใจว่ากปรเขาคิดอย่างไรเราต้องให้ความเป็นธรรมกับเขาด้วย แต่ว่าก็เมื่อไห มั ร่ นไม่ ก็ด้ เหมาะไอ้ทามมิ่งนี้มันไม่เหมาะ โอเคถ้าบอกว่าไม่เห ถ้า มาะ เป็นผมเนี่ยผมก็ไม่ทำอ่ะเมื่อเขาจะสู้เขาจะว่ากันไปก็แข่งขันกันไปแล้วก็เลือกตั้งเสร็จเขาจะได้จะไม่ได้ก็อีกเรื่องหนึ่งก็ค่อยมาตัดสินแล้วก็ค่อยมามีมติอันนี้ไป แล้วสิ่งที่พี่ตุ้มหนุ่มเมืองจันทร์โพสต์ล่ะครับ บอกว่าวิ่งอยู่ดีๆเนี่ยวิ่งอยู่ดีๆ ก็เอาปืนยิงใส่ขาตัวเองกลายเป็นประเด็นข่าวที่ไม่เป็นผลดีกับพรรคเลย คิดว่าพี่หนุ่มเมืองจันทร์หมายถึง พรรคอะไรอ่ะ ก็พรรคภูมิใจไทยไงเพราะรัฐมนตรีนี่เขาเป็นสังกัดพรรคภูมิใจไทยไงรัฐมนตรีพัฒนาไง อ่าฮะ พัฒนาพร้อมพรรคไงมาละเขาก็คิดว่าตอนนี้เนี่ยถ้าความหมายพี่ตุ้มนะคือหมายว่าตอนนี้เนี่ยพรรคภูมิใจไทยเขานำคะแนนก็นำอยู่คะแนนก็ดีอยู่ แล้วคุณก็มาดิสเครดิตเนี่ยมาทำลายคะแนนนิยมของพรรคคุณทำไมคุณปล่อยให้มันไปตามธรรมชาติก็ไม่ต้องมายุ่งเรื่องนี้คุณก็ได้คะแนนอยู่แล้ว อันนี้พี่ตุ้มก็มองว่าเรื่องนี้เนี่ยทำให้พรรคภูมิใจไทยเสียคะแนน เชิญคุณศักดาวิเคราะห์ครับ ถูกต้องเลยนะ ข้อสรุปสุดท้ายเนี่ยคือปืนยิงใส่ขาตัวเอง ในหลักของอกพเนี่ยเวลาที่จะพิจารณาข้าราชการถ้าหากว่าไปเกี่ยวข้องกับการร้องเรียนในเรื่องการปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบหรือการทุจริตเนี่ยอกพเนี่ยวันนี้เนี่ยมีมติอย่างนั้น แต่มันยังไม่ไฟนอลมันยังไม่ที่สุด เพราะว่าหนึ่งในอนุกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิบอกว่า ครับ เดี๋ยวก่อนนะมันเรื่องนี้เป็นรายละเอียดอ่อนนะ ขอนำวาระนี้ไปที่ประชุมกพรอีกอัน ก็ อีกชุดหนึ่งประมาณนั้นประมาณนั้น อันนี้มันเป็นอนุไงอนุกพร ครับ เป็นอนุซึ่งจะต้องเข้าบอร์ดใหญ่อีกที ครับ แต่การที่นำเสนออย่างนี้เนี่ยคุณจินลองนึกดูใช่ว่า การที่เอาข่าวอย่างนี้ออกมาเนี่ยใครจะรู้ข่าววงในได้ ครับ เนี่ยก็เลยต้องการเอาข่าววงในเนี่ยเอามานำเสนอตอนนี้ อือฮึ การนำเสนอตอนนี้มันมีผลต่อความนิยมนะ อืม เอาแค่ความนิยม ทีนี้ความนิยมเนี่ยในมุมมองก็คงจะมองว่าทำอย่างนี้แล้วเนี่ยหมอสุพัฒน์ผมไม่ได้เข้าข้างนะข้อเท็จจริงจะเป็นไงก็ไม่รู้ ครับ แต่หมอสุพัฒน์เนี่ยจะถูกคนมองแน่เลยว่าให้เลือกไปแล้วคะแนนจะเสีย และคะแนนอาจจะไม่ลงไปที่หมอสุพัฒน์แต่อีกมุมหนึ่งเนี่ยที่กรุงเทพไทยวิเคราะห์เนี่ยถูกเลยว่าการที่คุณทำแบบนี้ข้อเท็จจริงจะเป็นยังไงก็แล้วแต่มาทำในวาระอย่างนี้คุณแกล้งเขาไหมนี่คือความหมายของเก่าปืนยิงขาตัวเองนำอยู่ดีๆก็นำให้มันว่ากลไก อ่าในกรณีของอกพเนี่ยไม่ใช่ว่าชี้ขาดแล้วเนี่ยมันจะสิ้นสุดนะ มันยังมีอุทธรณ์ได้อีกนะ แต่ในระหว่างที่มันแค่มีประเด็นแค่เนี้ยยังไม่ได้มีผู้อำนาจสูงสุดของ ยังไม่มี ปลัด ใครเซ็น กระทรวง ยังไม่มีใครเซ็นเนี่ยแต่คะแนนมันไหลแล้วไง มันมีผลต่อการไหลแล้วไง เพราะคุณสมบัติเนี่ยถ้ากากเป็นข้าราชการแล้วโดนวินัยร้ายแรง แล้วให้ออกกฎออกไล่ออกเนี่ยมันจะขาดคุณสมบัติในการลงสมัครสสแต่ถ้าตราบใดมันยังไม่ถึงที่สุดมันก็ไม่ขาด แต่สิ่งที่มันเห็นผลเชิงประจักษ์ณขณะนี้ก็คือความนิยมต่อคะแนน และเขตนี้มันสู้กัน 3 คน มันมีประชาธิปัตย์ด้วย อีกคนหนึ่งที่คะแนนดีรองหัวหน้าพรรคกันมั้งคุณจุรีแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือนั่นแหละอันนั้นก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน กระสุนเยอะกระแสน้อยคู่แข่งภูมิใจไทย ก็ไปดูกัน ก็ไปดูกันแล้วกันนะอันเนี้ยเราจะเทียบเคียงได้คล้ายๆกับว่าอะไรรู้ไหมพออยู่ดีๆ เสร็จปั๊บพรรคประชาชนถูกหมายจับ ถูกหมายจับจะถูกหมายจับหลังจากที่สมัครแล้วทั้งสิ้น ไม่ว่าเขต 33 ของกทม ไม่ว่าจังหวัดตาก ข้อเท็จจริงมันยังว่าไปอีกนะ ผมยกตัวอย่างให้ฟังสั้นๆครับ ว่าที่ชลบุรีเนี่ยตอนที่เขาสู้กันตอนบ้านใหญ่อยู่พรรคเพื่อไทย ก็ถูกออกหมายจับประมาณเนี้ยแต่พอมาวันนี้เนี่ยสายเพื่อไทยเนี่ยเขารวมกับอดีตรัฐมนตรีเฮงพอไปถึงชั้นในการอัยการสั่งไม่ฟ้องเห็นไหมมันก็บอกว่ามันก็เล่นแลกแปรธาตุกันได้อย่างนี้เหมือนกัน ฉะนั้นการถูกกล่าวหาในชั้นสอบสวน การถูกสั่งฟ้องและการถูกฟ้องไปที่ศาลเนี่ยเป็นแค่ความรู้สึกว่าจะเสื่อมศรัทธามีผลต่อคะแนนนิยมหรือไม่ แต่มันไม่ใช่ผลที่สุดของการขาดคุณสมบัติในการลงสมัคร และการเป็นสสหรือไม่ ต้องแยกกันให้ออก แต่เวลาเล่นการเมืองในเชิงเทคนิคเนี่ยก็จะเอาความนิยมอย่างเงี้ยเอามาใส่กัน เอาข้อเท็จจริงที่เป็นพื้นฐานน่ะเอามาโปรยกันเอามาเล่นกันในกระแสสื่อ อย่างนี้ปกติพรรคที่ดีเขาไม่ทำกัน
พอดี อะไรไอ้ไม่พาดพิงอะไร ไม่ ไอ้ฮะฮะสะอึกเลยเหรอ่ะ ขอแห้ง แห้งอ๋อ เอานี้พี่วิเคราะห์หน่อย ว่า เขต 2 สงขลาห้ามหันกันเหลือเกินนะ เพราะสามท่านมีคุณจุลีใช่ไหมฮะแล้วก็มีหมอสุพัฒน์แล้วจุลีจากพรรคประชาธิปัตย์นะครับ ภูมิใจไทยก็คุณสาตา สามพัก ที่ ก็ เขาแข่งก็ก็ วิเคราะห์ในพื้นที่เพราะรู้สึกคุณผู้ชมก็ให้ความสนใจนะ คือ เพราะว่าอย่างประชาธิปัตย์คุณจุลีก็ คือจุลี มี เขา คุณภาพ เด่น นะถือว่ามีคุณภาพมีชื่อเสียง ช่วยเขา ทั้ง เด่น สามคน เขาเป็นติ๊กตอกมีแฟนคลับเยอะ แล้วเขาเป็นจิตวิญญาณชาวบ้านคือหมายความว่าเขาเป็นตัวแทนชาวบ้านอ่ะเวลาเขาแสดงออกอะไรคือชาวบ้านมีความรู้สึกเนี่ยคือตัวแทนที่แท้จริงของเขาเขาได้กระแสเยอะแต่ว่ากระสุนเนี่ยเขาไม่มีหมอสุพัฒน์เนี่ยตัวเนี่ยเขามีชื่อเสียงนะครับแล้วฐานคะแนนเขาก็ดีเพราะว่าปี 66เนี่ยพรรคส้มเนี่ยเขาแพ้สาตราเนี่ยแค่หลักพันนะพันเดียวนะพันเดียวคราวนี้เนี่ยมันจะเป็นการสู้กันระหว่างกระแสกับกระสุนคราวนี้กระแสเนี่ยมันมาแบ่งไงก็คือจุลีก็เล่นกระแสหมอสุพัฒน์ก็ได้ก็เพราะกระแสแต่ว่าอีกคู่แข่งอีกคนนึงก็เขาถนัดกระสุนเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะวันนี้เราจัดรายการนี่เราจะมีหมายว่อนกันมา มัน กัน ไม่ นำเลยปะเนี่ย ก็กระสุนนะ ข้อเท็จจริงข้อเท็จจริง ไม่ ข้อเท็จจริง เราไม่ได้พูดนี่ว่าเป็นอะไรก็กระสุนก็เรื่องปกติ ใช่ไหมเขาใช้ไหม ก็ใช้กัน เราใช้ ไม่ ด้วย คำว่ากระสุนเนี่ยเขาก็ใช้กันโดยแพร่หลายกระแสกับกระสุนเนี่ย อ๋อ ใครๆก็ เขาใช้ พูด กระแสกระสุนแล้วแต่คุณผู้ชมไปตีความว่ากระสุน ก็ไปว่าไป โอเค กระแสกับกระสุนเพราะสองกระแสเนี่ยมันเหมือนกันจะมาแบ่งกัน ฮะ แต่ว่ากระสุนเนี่ยมันไม่มีตัวแชร์ใช่ไหมล่ะมันมีเจ้าเดียวเพราะสามเศร้าเนี่ยมันทำให้2 ต่อ 1คะแนน2 กองเนี่ยไอ้คะแนนไอ้ที่กระแสมาแบ่งเป็น2 ส่วนเนี่ยอันเนี้ยอาจจะทำให้เสียเปรียบ ถ้าฟังจุลีแกบอกว่ากระแสแกดีจริงโพลแกมา แต่แกไม่มั่นใจไงเพราะนาทีสุดท้ายเนี่ยใช่ไหมไอ้กระสุนนี่มันไม่เข้าใครออกใครไงพอยิงเข้าเป้าก็สลบหมดอะอันนี้แหละคือข้อเท็จจริง แล้วถ้ากระแสกับกระแสนี่เขาไปกลบกันเขาไปหารกันเองกระสุนก็ได้เปรียบแล้ว ก็นั่นไงก็บอกแล้วว่ามันแชร์คะแนนเนี่ย แล้วกระสุนก็จะทำไมกระสุนเขานำอยู่แล้วเนี่ย เขานำคุณรู้ได้เลยว่าเขานำเขาอาจจะไม่นำก็ได้ ไม่ ใช่ไหม รู้ ล่ะ ไงแล้วพี่หนุ่มเมืองจันทร์ ไม่ ก็เลย คุณดูโพลดิโพลเนี่ยเอาเนี่ย ก็ โพล นี่ไง ตอนเนี้ยโพลเนี่ยคือฝ่ายกระสุนเนี่ยยังตามกระแสมันมาแรงกว่าพอโพลเนี่ยเอาอย่างเนี้ยจุลีเนี่ยเขาที่ 1อยู่แล้ว โพลเขาดีจุลีนะโพลเขาดีแต่เพราะจุลีบอกเองเนี่ยเขาถึงแม้ว่าโพลจะมาที่ 1ดีแต่ว่าเขานอนไม่หลับเลย แต่อย่างนี้ก็ยิงผิดตัวดิยิงผิดตัว ไม่รู้ ถ้ายิงเพราะพูดถึงกระสุนเนี่ยยิงผิดตัวไปยิงหมอสุพัฒน์ เอาก็ว่าจุลีมันไม่มีเป้าใจยิง จุลีไปยิงอะไรมัน ไม่รู้เหมือนกันยิงไม่ยิงเราก็ไม่รู้นะฮะกระสุนอะไรก็ไม่รู้ เขาก็ว่าไปยิงผมเนี่ยไม่มีทางรู้เลย เพราะผมอยู่ไกลคนอยู่ใกล้นี่ ผมก็อยู่ไกล ผมก็ไกลเหมือนกั ผ น มอยู่ไกลนะครับ คนที่อยู่ใกล้ที่สุดนะคนใต้เนี่ย คือใช่คือผมเนี่ยไป นครสงขลา ไป ติดกัน สำรวจไปเซอร์เวย์แล้วตอนนี้เนี่ยคือก็อันนี้ก็ต้องยอมรับไม่ได้เกี่ยวกับผมเป็นศิษย์กอประชาธิปัตย์นะเพราะผมก็วิเคราะห์คือตอนนี้เนี่ยประชาธิปัตย์เนี่ยเขาเคยหาเสียงถ้าใครอยู่ใต้นะเขาพยายามสร้างภาพแบบประชาธิปัตย์เนี่ยคือพรรคของคนใต้ แล้วก็จะมีมอตโต้ว่าพรรคของเราคนของเราเวลาขึ้นนะพรรคของเราคนของเรา พอเลือกตั้งปี 62 ปี 66ประชาธิปัตย์ก็พ่ายแพ้ เพราะฉะนั้นไอ้คำว่ามอตโต้ว่าพรรคของเราคนของเราเนี่ยก็ตกต่ำลงเห็นไหมดรอปลง ตอนนี้เขามีเวิร์ดดิ้งใหม่ แล้วคนแชร์กันมากสั้นๆพรรคประชาธิปัตย์สมบัติของพ่อเฒ่าคำว่าพ่อเฒ่าคือคุณตาคือบรรพบุรุษคือบรรพบุรุษเพราะบางคนเนี่ยบอกว่าเฮ้ยกูต้องเลือกประชาธิปัตย์แล้วเพราะว่าพ่อเฒ่ากูสั่งไว้ก่อนตายเนี่ยกูสั่งไว้บางคนบอกไปยังบางคนบอกแล้วมันเขียนแซวสนุกอย่างตอนไปเปิดพินัยกรรมนึกว่าจะมอบที่นาที่สวนให้ที่ไหนได้ บอกว่าฝากพรรคประชาธิปัตย์ไว้ด้วยนี่ไงอันนี้เวิร์ดดิ้งเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะใช้คำว่าสมบัติของพ่อเฒ่าตอนนี้ก็แรงนะถ้าสมบัติของพ่อเฒ่ามันมาแรงเหมือนกับสมัยปี 50 ปี 54 เนี่ยมันจะพัดพากระแสพรรคของประชาธิปัตย์ผู้สมัครเนี่ยขึ้นมาด้วย โดยไม่จำเป็นว่าเป็นใครก็ได้ เหมือนกับว่าเลือกเสาไฟฟ้าเหมือนเมื่อก่อนนะได้มาอันนี้แหละมันจะทำให้ไอ้พวกแม่นปืนทั้งหลายแหล่เนี่ยเดือดร้อนไงถ้ากระแสมันแรงปั๊บเนี่ย
กระสุนมันสู้ไม่ได้ต้านไม่อยู่ไง มอตโต้ตรงนี้เนี่ยคล้ายๆกับมันจะคือสร้างกระแสในลักษณะของถิ่นนิยม ซึ่งจะแตกต่างกับกระแสของพรรคประชาชน เพราะพรรคประชาชนเนี่ยจะไม่ใช่ถิ่น จะใช้เป็นลักษณะคือขาวดำเช่นมีส้มไม่มีเทาอะไรเงี้ย ซึ่งมี มันจะฮะ มี ก็ ส้มไม่มีเทาซึ่งมีเทา ก็ แล้ว ก็ เคลียร์ ข้อเท็จจริงก็ต้องว่ากันไป โอเค สิ่งที่มันแตกต่างกับเทาแท้ๆและเทาผูกติดเนี่ยก็คือตรงนี้พอรู้ว่าเทาปั๊บเขาออก นี่คือความต่าง โอเคอย่างนี้คุณผู้ชมซึ่งเราก็ต้องรอดูกันต่อไป ว่าตกลงจะเป็นยังไง จะเป็นยังไง ครับเราไปกันต่อไหมฮะเพาะ ดี รู้สึก ครับดี นะ พ้นจากสงขลาก็จะดีนะ นะเราขึ้นมาหน่อย ได้ขึ้นมาที่ไหน มาที่ท่านอนุทิน กรุงเทพ นิดนึง อ่า เพราะเขาบอกว่าคนไทยจะรวยจนแบบไม่มีที่เก็บตังค์อ่ะไม่มีที่เก็บเงินอ่ะเพราะจะรวยแบบไม่ไหวแล้วจริงๆอ่ะท่านอนุทินพูดว่าอย่างนี้นะนี่ขนาดเขาบริหารมา2 เดือนกว่าใช่ไหม2-3 เดือนเขาบอกโอ้โหเยอะขนาดนี้เลย ถ้า 4 ปีเนี่ยคนไทยจะรวยแบบไม่ไหวแล้ว รวยไม่ไหวแล้ว ฟังท่านครับ เข้าใจเลยวันนี้กล้าพูดเสียงดัง วันนั้นมาพูดเสียงแก๊กนิดหน่อย เพราะว่ากูจะได้เป็นนายกหรือเปล่าวะแล้วพอมันพูดไม่ได้ พี่น้องก็ไม่ค่อยมีความมั่นใจ วันนี้นายกรัฐมนตรีมาพูดกับท่านครับ เป็น2 เดือนกว่าทำได้ให้กับพี่น้องเยอะแยะ ถ้าเป็น4 ปีรับรองว่าจะทำจนพี่น้องบอกพอแล้วรวยไม่ไหวแล้วไม่มีที่เก็บตังค์แล้วนะครับ เชื่อเถอะครับพวกผมทำได้แล้ว โค้งสุดท้ายแบบนี้ท่านอนุทินพูดแบบนี้สามารถที่จะปั่นกระแสเอาใจพ่อแม่พี่น้องประชาชนให้มาเลือก และแซงพรรคประชาชนได้ไหมพี่เทพ คือแกพูดบนเวทีคนเดียวเนี่ยแกพูดยังไงก็ได้ไง ไม่มีคนขัดคอไงถามจริงๆว่าแกไปเวทีดีเบตบ้างหรือเปล่าล่ะ แล้วเท่าที่เช็คมีไหมทีมงาน ไม่มี ไปเวทีดีเบตบ้างไหมไม่ได้ไปเลย ไปแถลงนโยบายวันก่อน3 คนแต่แสดงวิสัยทัศน์ดีเบตเนี่ยไม่มีเอาอย่างนี้ว่า2 พรรคที่ไม่ดีเบตเลยหัวหน้าพรรคไม่ดีเบตเลย คือพรรคภูมิใจไทยกับพรรคกล้าทำแคนดิเดตนายกไม่ดีเบตเลยแล้วก็ในวันนี้นะพรรคภูมิใจไทยมีแคนดิเดต2 คน1แคนดิเดตอนุทินไม่ดีเบตเลย ครับ 2. ศรีอาศักดิ์ไปดีเบตแล้วก็ไปตกม้าตาย ในกรณี MOU 43 MUCC ที่แกบอกว่าไม่เลิก แต่ว่าเลขาพรรคบอกว่าเลิก แกเลยไปไม่เป็น เลยที่เหลือที่ใช้เนี่ยใช้ผู้ช่วยหาเสียง คุณสุปจีแล้วก็คุณเอกนิติ ครับ ซึ่งทีมมืออาชีพของเขามีทั้งหมด 4 คนนะ คุณเอกนิติ สุปจี คุณสุปจีคุณศรีศักดิ์ แล้วอีกคนคุณจำได้ไหมคุณอัตพลเลิกพิบูลรัฐมนตรีพลังงานน่ะ โอเค แล้วคุณถามว่าทำไมไม่เอามาโชว์ด้วยแค่นี้มืออาชีพเขา4 คนนะที่เขาขายกันอยู่นะที่ดึงกันมาคนนอกแล้วนะทีมคุณภาพเขาเนี่ยถามว่าวันนี้ทำไมไม่ทำไมขายแต่คุณสุปจีเพราะอะไรเพราะคุณอัตพลเนี่ยเป็นรัฐมนตรีพลังงานเนี่ยโดดเด่นเนื้อผลงานมันสู้คุณพีรพันธ์ไม่ได้ไงคนมันติดตาคุณพีรพันธ์มากกว่าติดปากมากกว่า ก็เลยไม่เอามาขายไงไม่เอาจุดนี้มาขายใช่ไหมล่ะคราวนี้เนี่ยที่คุณอนุทินพูดเนี่ยนะบนเวทีปราศัยคือก็สไตล์อย่างนี้แหละเวทีปราศัยนะก็พูดแบบว่าก็เขาเรียกว่าอะไรกรอนพาไปบ้างนะโฆษณาฮึกเกิดไม่มันฮึกเกิดบ้างคือก็ต้องถามจริงๆ คนอื่นผมไม่รู้นะ2 เดือนที่แกบอกโอ้โหรวยขนาดนี้ตั้ง4 ปีจะรวยขนาดไหนรวยแบบว่ารวยจนไม่มีที่เก็บเนี่ยคือ2 เดือนนี่ผมยังไม่รู้เลยว่าแกมีผลงานอะไรบ้างจนถึงวันนี้ไม่มีอะไรคุณบอกมาผมนี่เรื่องอะไรบ้างยกเว้นเรื่องเอาของลุงตู่มาปัดฝุ่นนะก็คือว่า คนละครึ่งพัด คุณละครึ่งพลัดอันนั้นก็เอาลุงตู่มาปัดฝุ่นตอนนี้ก็จนถึงก็รู้ว่าชาวบ้านชอบก็พรรคอื่นก็มีนี่ใช่ไหมล่ะพรรคประชาชนก็เอาเลยคนละครึ่งแล้วก็ ได้หวยด้วยใบเสร็จถูกหวยด้วยแล้วพรรคประชาชนโทษพรรคเพื่อไทย ยิ่งกับพลัด โปรแม็กคนละค้อนคนละรุ่นไปเลย 70%ไปเลยเห็นไหมล่ะ ยิ่งกว่า plus การนี้ของคุณอนุทินเนี่ยผมยังไม่รู้ว่าแกมีอะไร ผมอยากจะถามว่าที่แกโม้ว่าคนมันจะรวยขนาดนั้นแจกคนละครึ่งมันคนจะรวยจนรวยไม่รู้เรื่องนึงไง
นั่นก็4 ปี นั่นน่ะ4 ปี นั่น นะ ก็4 ปีว่าจะรวย ที่แกบอกว่า2 ปีนี้เนี่ย2 เดือนนี้เนี่ยเห็นไหมล่ะผลงานแก ผลงาน แล้วอะไรล่ะ อันนี้ผมไม่ได้ดักคอไม่ได้มาขวางคออะไรคุณนะไม่ได้เดี๋ยวคุณจะว่าผมมาลำเอียงเข้าข้างพรรคอื่นไม่เกี่ยว ก็มี แต่วันนี้ผมว่าไปตามเนื้อผ้า ผมยังไม่เห็นคนอื่นเห็นก็ว่ามาคอมเมนต์มาเลยคนอื่นเห็น คอมเมนต์หน่อยฮะคุณผู้ชม ผมไม่เห็น เอาที่คุณผู้ชมคิดดีกว่าเพราะประชาชนเนี่ยนึกออกไหมประชาชนก็สามารถที่จะบอกได้ว่าผลงานที่ผ่านมา2 เดือนที่คุณเทพไทยถามมีอะไรบ้างที่คุณอนุทินรัฐบาลคุณอนุทินได้ทำแล้วคุณผู้ชมรู้สึกโหวตเขียนเข้ามาหน่อยนะฮะเขียนเข้ามาหน่อยคอมเมนต์ต่อวิเคราะห์ต่อสิ่งที่คุณอนุทินคือลีลาท่านเปลี่ยนไปนะถ้าเปรียบเทียบกับเมื่อ2-3 เดือนที่แล้วตอนนี้คือดุดันขึ้นนะชัดเจนขึ้นแล้วก็มีลีลาของการออกมาแล้วก็แบบปราศัย เนื่องจาก ดังขึ้น เนื่องจากท่านนายกเนี่ยเลือกที่จะไม่ไปดีเบตอยู่แล้ว เพราะท่านรู้ตัวว่าทักษะกับองค์ความรู้ที่ควรจะรู้ในเวทีดีเบตเนี่ยสู้เขาไม่ได้ นี่คือข้อหนึ่ง คิดอย่างนั้นเลยเหรอ ครับผมยืนยัน โอเค รับผิดชอบ ครับ แต่ถ้าจะช่วยแชร์ก็ไม่เป็นไร โอเค ข้อสองเนี่ยเนื่องจากอะไรรู้ไหมที่ผมเห็นแตกต่างกัน เนื่องจากพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขามีนโยบาย9 ล้าน 9 คนออกมาคนละล้านเนี่ย เดือนวันละ9 ล้าน วันละ 9 ล้านเลย วันละ9 ล้านก็คือ 9 คนไงคนละล้าน ถูกครับ ใช่ไหมเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจทีนี้พอคุณอนุทินเนี่ยเขาเห็นอย่างนั้นแล้วเนี่ยเขาก็ต้องออกแคมเปญนี้คือรวยจนไม่รู้จะรวยยังไงเนี่ยนี่คือการต่อสู้ในลักษณะของอีกสนามหนึ่งที่ไม่ไปดีเบต ก็ต้องอาศัยเวทีของส่วนตัวนี่แหละ เพื่อจะนำเสนอกับชาวบ้านกับโวเตอร์กับประชาชน นี่คือการต่อสู้ในเรื่องของการนำเสนอในเชิงโครงสร้างทางเศรษฐกิจ ซึ่งพรรคเนี่ยสองพรรคเนี่ยคือเพื่อไทยกับภูมิใจไทยมีความเหมือนกันเนี่ยนโยบายเนี่ยก็พูดเรื่องเศรษฐกิจยกตัวอย่างเช่น คนละครึ่งพาสเห็นไหมเพื่อไทยเขาก็เกทับว่าเฮ้ยไม่ต้องคนละครึ่งพาสหรอก70-30อะไรเนี่ย ยิ่งกว่าเลย เขาเลยต้องตีกันก่อน ในทางยุทธศาสตร์ในทางการเมือง มันจะต้องรู้เลยว่า วันนี้สู้กันที่3 เศร้า3 เศร้าก็คือเพื่อไทยภูมิใจไทยพรรคประชาชน ในเรื่องไหนกรณีไหนเวลาไหน ใครชิงดำกันมันถึงจะต้องตีกันหมด ต้องรู้ว่าใครเป็นคู่แข่งสำคัญฉะนั้นเวลาตลาดในเรื่องเศรษฐกิจที่จะช่วงชิงกันนะเขาจะช่วงชิงกันระหว่างเพื่อไทยกับภูมิใจไทยในการนำเสนอนโยบายในบางเรื่องบางตอนบางอย่างกับประชาชน จึงจำเป็นที่คุณอนุทินจะต้องมาตีเรื่องนี้ในทางยุทธศาสตร์มันไม่ใช่ตีพั่มเพื่อนะทำไมเขาไม่ตีพรรคประชาชนเรื่องเศรษฐกิจอ่ะไม่ใช่ เพราะถ้าเขาจะตีพรรคประชาชนเขาจะตีในเรื่องโครงสร้างคุณไปแก้ไขเรื่องปัญหาโครงสร้าง เช่นคุณอยากจะแก้รัฐธรรมนูญเหลือเกินคุณแก้ทำไมไม่เอาเรื่องปากท้องอย่างเงี้ยแย่ประเด็นออกมาคุณจะไปเรื่องของมาตรา112คุณจะไปลื้อโครงสร้างของทหารเรื่องความมั่นคงเห็นไหมเขาจะแตะในเรื่องลักษณะอย่างนี้แต่เวลาเขาจะแตะเพื่อไทยเขาแตะเพราะเพื่อไทยเอาเรื่องคือไปเกทับเขา70-30ซึ่งเขามีอารมณ์ความรู้สึกอยู่บ้างเหมือนกัน50-50เขาก็เลยจัดพอออก9 ล้านเดี๋ยวจะติดเพราะเป็นเรื่องคือประชานิยมต้นแบบกับพยายามที่จะเป็นประชานิยมเอามาต่อสู้กัน3 เศร้าอะไรมัน2 เศร้านี่แกไปมาให้เครดิตพรรคเก่าไงเคยเป็นโฆษกพรรคเพื่อไทยไงมัน2 เศร้าเท่านั้นก็คือภูมิใจไทยกับประชาชนเอาเหรอไอ้พรรคเพื่อไทยในพรรคใครขึ้นก็ขึ้นข้างไหนก็เอาด้วยไงคุณเห็นยศนันท์พูดไหมพอเขาถามว่าจับไม่จับมือกับพรรคไหนบ้างได้ทุกพรรคได้หมดเพราะอะไรเพราะทักษิณเจ้าของพรรคเนี่ยเขาต้องการที่จะอยู่ในอำนาจรัฐไม่ว่าใครขึ้นเป็นอำนาจรัฐกูขออยู่ได้หมดเพราะกูยังมีคดีอยู่112อยู่อีกเยอะอุ้งอิงก็ถูกแจ้งความอยู่คดีคลิปหลุดใช่ไหมไอ้นู่นไอ้ค่าค่าจำนำข้าวก็จะถูกยึดอีกกี่หมื่นล้านไอ้นี่ของคุณทักษิณก็ถูกยึดทรัพย์อีกใช่ไหมล่ะยิ่งลักษณ์ก็ยังไม่ได้กลับมาไหมถ้าคุณออกจากขั้วอำนาจเมื่อไหร่คุณดิวไม่ได้เนี่ยคุณเจ๊งไงเพราะฉะนั้นก็แทงกักตลอดไงไอ้วันนี้ที่ประกาศเนี่ยสร้างเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกขย่งก้าวขย่งขายมีความรู้สึกว่าเฮ้ยพรรคฉันก็ยังไม่ได้ตกขบวนนะไม่ใช่ว่าเป็นพรรคอะไรนะเว้ยกูจะเป็นขั้วด้วยไงแต่ในความเป็นจริงมันเป็นขั้วไม่ได้ขั้วเนี่ยมันก็คือพรรคสีน้ำเงินกับพรรคส้มไอ้แดงเนี่ยตัวผสม
เลยฮะ โอ้ยพูดเต็มตาสว่างไปเลย ถ้าอย่างนี้คุณณัฐวุฒิสายเกลือผู้ช่วยหาเสียงพรรคเพื่อไทยขึ้นเวทีปราศัยใหญ่คุณผู้ชมครับ ที่ลานสยามพารากอนนะฮะก็ได้มีการหยิบเอาภาพหนึ่งขึ้นมาคุณผู้ชมครับ เป็นภาพที่ชาวเน็ตนำแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีทั้ง 3 ท่านนะฮะได้แก่คุณอนุทินคุณณัฐพงษ์และคุณยศชนันท์มาตัดต่อเป็นตัวละครการ์ตูนจากเรื่องโดราเอมอนเอาภาพนี้ขึ้นมานี่แบบนี้ โดยคุณเต้นก็คือคุณณัฐวุฒิสายเกลือได้มีการพูดถึงคาแรคเตอร์ตัวการ์ตูนทั้ง 3 ตัว พร้อมกับแอบเหน็บคุณอนุทินและคุณเท้งอย่างเจ็บแสบนะฮะเจ็บแสบอย่างไร ฟัง แต่ไม่รู้ใครในโซเชียลนี่แหมสนเข้าท่า ไปตัดรูปหัวหน้าพัก3 คน แล้วแปะตัวการ์ตูนโดเรมอนกำกับ อนุทินนี่กำกับด้วยรูปใจแอนหัวหน้าเท้งนี่กำกับด้วยรูปโซเนโอ อาจารย์เชนเนี่ยกำกับด้วยรูปโนบิตะ โดยลักษณะและอุปนิสัยนี่ไอ้ใจแอนนี่มันตัวใหญ่ พลังมันเยอะทั้งพลังในระบบนอกระบบแต่ไอ้นี่วันๆคิดแต่จะแย่งของคนอื่นอยู่ตลอดเวลา อะไรมันแย่งมันยึดได้ก็ยึดอะไรมันหัวได้ มันก็หัวไอ้ใจแอนนี่ชนะส่วนอีกคนหนึ่งเนี่ยไอ้ซูเนโอนี่ลักษณะนิสัยตามท้องเรื่องนี่ไอ้นี่มันคิดว่ามันฉลาดกว่าเพื่อนอยู่ตลอดเวลา พูดเก่งพูดเยอะแต่ทำอะไรไม่เคยเข้าท่ากับเขาหรอกแต่ขนาดว่ามันคิดว่ามันฉลาดกว่าเพื่อนขนาดพูดเก่งพูดเยอะ แต่ไม่รู้เวรกรรมอะไร มันเป็นลูกไล่ไอ้ใจแอนอยู่อย่างสม่ำเสมอ มันมีอะไรมันก็เอาไปทูลหัวให้ไอ้ใจแอนหมด มันมีของอยู่150 ชิ้น150 เสียง มันก็เอาไปให้ไอ้ใจแอนหมด ไอ้นี่ซูเนโอส่วนโนบิตะโดนประจำโดนตลอดเวลาบางทีก็โดนไอ้ใจแอนรังแกบางทีก็โดนไอ้ซูเนโอใช้เล่ห์เหลี่ยมบางทีไอ้ใจแอนกับไอ้ซูเนโอก็รวมหัวกันรังแกแต่โนบิตะดีอย่างครับรอดมาได้ทุกทีเพราะมีของในกระเป๋าวิเศษของโดเรมอนผมไม่รู้ว่าใครเป็นใจแอนเป็นซูเนโอผมไม่รู้นะครับผมพูดตามเรื่องแต่ถ้าพรรคเพื่อไทยเป็นโนบิตะโดเรมอนคือพี่น้องประชาชนแล้วของวิเศษที่โนบิตะเพื่อไทยได้จากกระเป๋าโดเรมอนพี่น้องประชาชนคือคะแนนเสียงที่ท่านให้ตลอดมานี่คือบางช่วงบางตอนของการปราศัยของคุณณัฐวุฒิสายเกลือนะครับโดนกลับมาจากพรรคประชาชนโดนกลับมาคืออะไรฮะขึ้นเวทีปราศัยเช่นเดียวกันก็คือคุณวิโรจน์ไม่รอช้าโดนกลับเลยนะครับสวนกลับคุณเต้นณัฐวุฒิสวนกลับยังไงฟังครับไม่รู้ พี่เต้นหนึ่งในไอดอลของผมก็มาเล่าเรื่องโดเรมอนแต่ผมรู้ว่าพี่เต้นเนี่ยไม่ได้ดูโดเรมอนครบทุกภาคแบบผมหรอกมาอุปโลกโนบิตะเป็นโนบิตะจริงๆแต่พี่เต้นไม่รู้นิสัยที่แท้จริงของโนบิตะไอ้โนบิตะมันทำไงฮะมันเคยขยันเรียนไหมไม่เคยมันเคยขยันทำงานไหมมันจะไปดีลเอาของวิเศษจากโดเรมอนใช่ไหมมันลักลอบไปดีลเอาอภิสิทธิ์จากโดเรมอนใช่ไหมและที่พี่เต้นบอกว่าโดเรมอนมันคือประชาชนไม่ใช่เลยโดเรมอนที่แท้จริงของโนบิตะฝั่งกันโน้นก็คือลุงที่มันก่อรัฐประหารมานั่นไงไปดีลขออภิสิทธิ์ไปดีลขอเอกสิทธิ์นั้นโน้นนี้แล้วสุดท้ายจุดจบของโนบิตะตอนท้ายเรื่องเป็นยังไงได้ของวิเศษมาดีลได้อภิสิทธิ์มาดีลได้ทุกสิ่งทุกอย่างมาสุดท้ายทำชิบหายบรรลัยหมดแล้วทุกตอนดีลทุกครั้งชิบหายทุกครั้งโนบิตะทำเพื่อนบรรลัยทุกตอนเหมือนกันตั้งแต่ตอนแรกจนตอนสุดท้ายแล้วก็ยังไม่รู้จักสำนึกพี่เต้นมีกล้ามาบอกด้วยครับว่าหาความรับผิดชอบถึงกับบอกว่าหน้าด้านผมตั้งคำถามตอนพรรคเพื่อไทยตบัดสัตว์หลอกมวลชนตัวเองแล้วไปรวมกับลุงวันนั้นยิ่งกว่าหน้าด้านหรือเปล่าพี่เทพไทยเคยดูโดเรมอนไหมครับเหมือนคุณวิโรจน์ไหมติดตามโดเรมอนขนาดนั้นไหมไม่ถึงขนาดนั้นผมไม่ฮะ
ไม่อ่าน ดูเหนื่อยนะดูเหนื่อยนะ ผมไม่ พอตอบเรื่องนี้ด้วย คื ดูเหนื่อยนะ คือพวกนี้ผมรู้จักไงผมรู้จัก คือเต้นมันก็เขาสไตล์เขาเรียกว่าเหมือนกับว่าถ้าคุณเป็นลิเกเขาเรียกว่าออกแขกเรียกคนน่ะ อ๋อ เรียกผู้ชม อ่า อันนี้ก็เหมือนกันคุณไปเวทีไหนเขาก็พูดแบบนี้แหละสไตล์อย่างเนี้ยตลกโบกงาที่ หนังตะลุงเขาเรียกอะไร อ่า หลังตะลุงหนังตะลุงก่อนก็จะ มีเหรอ มีไหม ผมลงอะไรก่อนนะ มีไหม ไม่ประโขมโรงพวกโขมโรงออกเรื่องก็คุณอนุทินก็บอกว่าอะไรนะตลกตลกออกแขกใช่ไหมล่ะอันนี้ก็บางคนก็บอกเคยอันนี้ตลกบริโภค แต่ความเข้มข้นของการปราศัยการหาเสียงมันจะเข้มข้นเพิ่มดีกรีความเข้มข้นอย่างนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหมครับมันจะมีการแบบว่า เอาเน็บกันไป พาด มา พิง ก็แน่นอน เน็บกันมา โอเค ธรรมดาการปราศัยนะ ใช่ไหม แล้วยุคนี้มันง่ายไม่ต้องไปอัดเทปเหมือนเมื่อก่อนเวลาไปปราศัยเนี่ยก็ต้องให้ฝ่ายอัดเทปก็เสร็จไปนั่งอัดว่าคนนู้นพูดว่าไงบ้าง แล้วกว่าจะแก่ได้กว่าจะตอบโต้ก็อีก10 วัน 7 วัน ตอนนี้ไม่นั่งดูไลฟ์สดนี่นั่งดูไลฟ์ เสร็จปุ๊บก็ตอบโต้ได้เลย ตอบทันทีบางทีนั่งดูหลังเวทีไง พอปั๊บแล้วก็เดี๋ยวขึ้นเวทีปราศัยถึงคิวปราศัยก็จัดการโต้เลยเนี่ยก็ทันทีทันวัน เพราะฉะนั้นนี่คือสีสันการเมืองเป็นแบบนี้ ปกติ คุณศักดาครับในฐานะที่เคยอยู่เพื่อไทยมาก่อนผมถามตัวคุณรัฐวุฒิเวลาก่อนขึ้นเวทีเขาต้องมีข้อมูล หรือเขาเตรียมกันบ้านพอทราบไหมครับเขาเตรียมกันบ้านมาจากที่บ้านหรือคิดบุ๊กมาจากที่บ้านหรือมีคนเขียนสคริปต์หรือเขียนบทให้ไหมฮะหรือยังไงฮะ ต้องสองส่วนทั้งสองส่วน ต้องเข้าใจอย่างนี้ณัฐวุฒิเนี่ยโดยพื้นฐานเข้ามาจากนักปาฐก ครับ แล้วก็อยู่ในตำแหน่งนี้มานานแล้วหลายนายกรัฐมนตรีแล้ว ตั้งแต่นายกทักษิณนายกสมัคร นายกยิ่งรักษณ์นายกเศรษฐาแล้วก็มาว่าที่นายกยศนันท์ฉะนั้นก็ทำหน้าที่ในการสื่อสารมาตลอด ใครจะพูดว่าจะออกแขกใครจะพูดว่าเป็นโฆษกเปิดประเด็นก็สุดแท้แต่ละ สิ่งที่สำคัญที่สุดในทางการเมืองเนี่ยเนื่องจากการเมืองเนี่ยมันมีทั้งข้อเท็จจริงที่เป็นเรื่องซีเรียสเรื่องเข้าใจยากฉะนั้นนักสื่อสารที่ดี เขาก็จะต้องศึกษาว่าเราจะเปรียบเทียบอะไรให้คนฟังในระบอบการเมือง ไม่ว่าจะนโยบายไม่ว่าจะพรรคที่มันเห็นแตกต่างกันคุณสมบัติที่ดีอย่างหนึ่งในข้อดีก่อนนะในข้อดีเขาเป็นคนที่พูดแล้วไม่ซีเรียสและนอกจากที่ไม่ซีเรียสแล้วเนี่ยยังสร้างอารมณ์ขันได้ด้วยแล้วสิ่งที่เขาหยิบเข้ามาเป็นประเด็นเนี่ยมันเป็นทักษะเฉพาะตัวที่เขาสามารถสื่อสารให้คนเนี่ยรู้เลยว่าอันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไรแล้วมันอยู่ในประเด็นที่คนติดตามอยู่แล้วอย่างกรณีการพูดอย่างนี้เนี่ยก็1เปรียบเทียบให้เห็น2เรียกเสียงฮา3หลีกเลี่ยงการถูกฟ้องแล้วก็4ให้หน้าเวทีเนี่ยไม่เบื่อเพราะตัวจริงเสียงจริงที่จะเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีคันดิเดตนายกรัฐมนตรีจะต้องพูดเชิงเนื้อหาสาระจะพูดบทนี้ไม่ได้ฉะนั้นเขาจึงต้องรับบทนี้นี่คือความจำเป็นครับผมถามสั้นๆนิดเดียวทั้งสองท่านการที่จะขึ้นไปปราศัยและพูดถึงนโยบายนู่นนี่นั่นมันมีผลกับคะแนนมากน้อยแค่ไหนความหมายคือว่าถ้าใครเป็นแฟนของพรรคเพื่อไทยยังไงขึ้นไม่ขึ้นเขาก็โหวตให้เพื่อไทยอยู่ดีแฟนๆของพรรคประชาชนคุณพิธาจะมาหรือไม่มาก็โหวตให้พรรคประชาชนอยู่ดีแฟนคลับของพรรคประชาธิปัตย์ยังไงก็โหวตให้ประชาธิปัตย์อยู่ดีเพราะฉะนั้นไอการขึ้นมาปราศัยแบบเนี้ยคือเขากำลังจะเอาคะแนนจากอีกฝั่งหนึ่งมาเข้าตัวเองหรือเป็นการแค่ประกาศศักดาเพื่อให้รู้ว่าเฮ้ยเราเป็นอย่างนี้นะสีสันเท่านั้นใช่ไหมเป็นสีสันนะเพราะว่าการปราศัยเนี่ยมันเหมือนกับการอินเตอร์เทนนะเหมือนกับการทอล์กโชว์นะครับเพราะเวทีแบบนี้เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเราจะเห็นว่าขุนพลของพรรคประชาธิปัตย์ที่ปราศัยเนี่ยเป็นแม่เหล็กเนี่ยคนก็จะติดตามเยอะนะพอรอบนี้เนี่ยคุณณัฐวุฒิเนี่ยเขาก็ถือว่าเป็นแม่เหล็กเป็นตัวดึงคนนะเป็นคนเหล่านี้เนี่ยเป็นนักโต้วาทีคนนักการเมืองที่มาจากนักโต้วาทีเนี่ยจะได้เปรียบคนอื่นคุณจะเห็นนะคุณสมัครสุนทรเวชคุณวีระมุสิกพงศ์นะส่วนใหญ่ก็นักโต้วาทีเกือบทั้งสิ้นที่พูดเก่งๆนะแต่พื้นฐานพวกนี้มันมีพื้นฐานในการหักลบข้อกล่าวหาข้ออะไรเงี้ยนะแม้กระทั่งคุณอภิสิทธิ์เนี่ยเขาก็เป็นนักโต้วาทีภาคภาษาอังกฤษของออกฟอร์ดเพราะเราก็จะเห็นเพราะนี่คุณคุณณัฐวุฒิเนี่ยที่เขาพูดอย่างนี้เนี่ยเขาโชว์ลีลาการเป็นนักโต้วาทีแล้วเขาก็พยายามที่ประยุกต์สถานการณ์แล้วประเด็นคำถามของผมคือว่าการปราศัยแบบนี้มันจะเพิ่มคะแนนเสียงให้ตัวเองไหม
บางคนชอบคะแนนนิยมคะแนนนิยมเขาเนี่ยมีอยู่แล้วไงเขามีแฟนคลับมี FC ไง คำถามเดียวกันฮะว่ามันสร้างความต่างขนาดนั้นไหมกับการที่ขึ้นเวทีปราศัยแบบนี้แล้วปราศัยให้คนเห็น ขอขยายเป็นองค์ความรู้หน่อยนะ เพราะอย่างน้อยที่สุดผมก็เป็นโฆษกพรรคมา เคยเป็นโฆษกในกระบวนการเนี่ยมันจะมี 4 ขั้นตอนเนี่ยมีอยู่ 4 ขั้นตอนนะหนึ่งในเรื่องของเชิงเนื้อหา เพราะเนื้อหาจะต้องพูดเรื่องของการบริหารบ้านเมือง พูดในเรื่องของนโยบายเหล่าต้นข้อ2เนี่ยมันจะต้องไปการแสดงออกในเรื่องของท่วงทำนองของคนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นนายกก็ดีเป็นรัฐมนตรีก็ดีข้อ3เนี่ยมันจะต้องเป็นเรื่องของการจดจำต่อไปอีก เพราะเวทีมันจะต้องขยายผลข้อ4เนี่ยมันจะต้องเป็นเรื่องของการจดจำที่จะต้องสร้างภาพไว้ให้เห็นเนื่องจากที่คุณเทพไทยพูดเมื่อสักครู่สมัยก่อนเนี่ยบุคลิกอย่างนี้เนี่ยจะอยู่ในคนคนเดียว ไม่ว่าจะเป็นนายกหลายคน แต่ในระยะหลังเนี่ยบางคนเนี่ยมีได้บางบุคลิกจาก 4 ประเด็นนี้ จึงต้องทำเวทีให้เป็นเซกชันจะไป คนนี้เปิดประเด็น คนนี้สร้างความตัดตึง คนนี้ให้เนื้อหาทีนี้ในทางการเมืองยุคนี้กับยุคก่อนก็ต่างกันในสมัยก่อนเนี่ยคนที่เป็นคอการเมืองเนี่ยคุณเทพไทยจะรู้เลยว่าเวลาพูดว่าคนนี้จะมาพูดจาปราศัยเนี่ยเขาอยากจะไปฟังว่าคนนี้จะพูดเนื้อหาอะไร2คนนี้พูดดีพูดแล้วประทับใจแม้เนื้อหาไม่สดนะแต่เห็นภาพเลยว่าคล้ายๆอย่างนี้เขาก็มาฟังการฟังในยุคนั้นจะไม่มีการเกณฑ์คนบ้านผมเนี่ยคุณอุทัยพิมพ์ใจชนเนี่ยพูดปราศัยเนี่ยคนหลายหมื่นเลยเป็นแสนเลยทีนี้ในระยะหลังเนี่ยการจัดเวทีปราศัยอย่างนี้มาจากการจัดตั้งฉะนั้นการจัดตั้งตอบคำตอบสั้นๆเลยว่ามีผลต่อการเปลี่ยนแปลงของคะแนนไหมไม่มีเพราะคนที่มาฟังมาจากการจัดตั้งเกือบ 100% จบเคลียร์ประเด็นคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นการสร้างสีสันทางการเมืองแน่นอนแล้วฮะมันก็จะดึงความสนใจของประชาชนคุณเต้ คุณเต้มงคลกิจก็เป็นอีกท่านหนึ่งที่มีสีสันเหลือเกินเดี๋ยวจะเปิดภาพนะครับว่าคุณเต้วันที่ 22 ที่ผ่านมาไปที่คณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยตามคำเชิญของกลุ่มนักศึกษานะครับบรรยากาศเป็นยังไงเดี๋ยวสักครู่นึงนะครับผมขออนุญาตก่อนมอบสิ่งของดีๆให้กับแขกรับเชิญของเราทั้ง 2 ท่านครับพี่เทพไทยครับนี่นะฮะคุณผู้ชมครับวันนี้คุยกันมานานขอขอบคุณเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มานะครับมี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณมากๆครับไมบาซินที่อยู่เคียงข้างถูกไม่เถียงนะครับต่อกันที่ยาดมสมุนไพรครับนี่ครับขออนุญาตนะครับยาดมสมุนไพรตรามังกรทองนะครับบรรเทาการวิงเวียนศีรษะหอมเย็นชื่นใจจากอ้อยอันโอสถนะครับอันนี้คือสูตรดั้งเดิมก็คือกระปุกสีน้ำเงินแบบนี้แล้วก็ฉลากสีเหลืองนะครับแต่เขายังมีสูตรดอกไม้หอมได้รับรางวัล Premium Herbal Products ผลิตภัณฑ์สมุนไพรคุณภาพจากกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกนะครับบรรเทาการวิงเวียนศีรษะหอมเย็นชื่นใจจากอ้อยอันโอสถนะครับขอบคุณมากๆครับอ้อยอันโอสถที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับต่อกันที่เครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กเลยนะครับ Seagull Electric นะครับแต่อันนี้ไซส์ใหญ่จุใจนะครับคืออบอร่อยแบบมือโปรเมนูไหนก็อร่อยก็เอาอยู่นะครับเตาอบ100 ลิตรฮะ100 ลิตรครับขนาดใหญ่พิเศษอบได้เยอะในครั้งเดียวนะครับมีปุ่มควบคุม4ปุ่มปรับฟังก์ชันได้อิสระอย่างมืออาชีพครับ Seagull Electric เครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานนะครับขอบคุณ Seagull Electric นะฮะขอบคุณมากเลยนะครับต่อฮะคุณจูอันนี้คือไม่มีใช่ไหมโอเคครับต่อเลยนะครับนี่ฮะขออนุญาตนะครับอันนี้คือยาท่าน้ำขาวขอบคุณครับนี่นะครับพี่ศักดาครับขอบคุณนะครับนี่คือยาท่าน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่มาตรฐานสากลครับหาซื้อง่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปราคาเพียง49 บาทเข้าถึงง่ายครับจาก HK Pharmaceutical นะครับแก้ท้องอืดท้องเฟ้อรักษาลำไส้อักเสบฆ่าเชื้อโรคในลำไส้นะครับยาท่าน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่มาตรฐานสากลครับนี่นะฮะขอบคุณมากๆครับยาท่าน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่ที่อยู่เคียงข้างอยู่คู่กับถกไม่เถียงนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ต่อกันที่ผงปรุงรสรสหนึ่งครับสนับสนุนโดยผงปรุงรสรสหนึ่งครับมีให้เลือกหลากหลายรสชาติครับปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งไม่ว่าจะเป็นรสไก่รสหมูรสเนื้อครับต้มผัดแกงทอดยำหอมอร่อยได้ทันใจต้องรสหนึ่ง number one ปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งนะครับหาซื้อได้แล้ววันนี้นะครับคุณผู้ชมไปตอนนี้เลยฮะไปที่ Shopee Lazada TikTok และกูเม่มาร์เก็ตนะฮะรวมถึงฟู้ดแลนด์และซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะครับปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งนะครับขอบคุณมากๆนะครับรสหนึ่งครับของดีฮะแล้วก็มอบของจากรสหนึ่งให้กับทั้งสองท่านนะครับขอบคุณมากๆนะครับรสหนึ่งครับที่เทพไทยเผื่อไปปรุงอาหาร ปรุงเลยปรุง ปรุงนะ ชอบปรุงอยู่แล้ว นะฮะขอบคุณนะฮะชอบปรุงอ่ะ ชอบปรุง ไม่ได้ปรุงแต่งอะไรใช่ไหมนะฮะ ปรับปรุง ใครที่กำลังมองหาบ้านหรือคอนโดนะครับแนะนำแอปเลยนะฮะแอปบ้านครับ by Jam เป็นแอปค้นหาอสังหาจากเครือ J-Mart Group ครับอันนี้คือของดีจากเครือ J-Mart Group นะครับมีทรัพย์ให้เลือกกว่า 5,000 รายการนะครับบ้านคอนโดทำเลดีลดสูงสุดถึง 15% ใช้ง่ายครับค้นหาตามงบและทำเลได้ทันทีนะฮะและนัดดูทรัพย์ผ่านแอปได้ฟรีด้วยนะครับใครที่กำลังหาบ้านนะทำเลโดนราคาถูกบ้านดีทำเลโดนราคาถูกนะฮะ อันนี้แจกด้วยป่ะเนี่ย แอปครับแจกแอป เอา โหลดแอปครับ อ๋อ แอปบ้านๆครับเนี่ยฮะพี่เทพไทยนี่เลยโหลดมาเลยแอปนี้เลย แอปนี้นะ ใช่ครับสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติม แจกเหมือนกับรถหนึ่งนี่ อ๋อนั่นอันนี้เราแจกแอปก่อนนะฮะดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ถกไม่เถียงนะครับและ Facebook รวมถึง YouTube ของ Trelo Digital นะครับเข้าไปดูได้เลยนะครับนี่คือแอปบ้าน by Jam นะฮะในเครือ J-Mart Group นะฮะนี่เห็นไหมนี่คือตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างคอนโดนี่ตัวอย่างอสังหาริมทรัพย์ที่เขามีอยู่นะครับบ้านดีทำเลโดนนี่ฮะแอปบ้านช่วยได้อีกสักบ้านไหมพี่ บ้านพี่สักอีกสักบ้านไหมตอนนี้มีกี่บ้านแล้วพี่ มีบ้านเดียวพอ อ๋อบ้านเดียวแล้วไม่เพิ่มบ้าน ไม่ นะ เพิ่มแล้วดูแลยาก ถูกเขาเป็นคนรักเดียวใจเดียว ดูแลบ้านเดียวพอ ก็มี คุณผู้ชมครับ พบกับนวัตกรรมใหม่ครับ BrainTech Tri Screen นะครับเป็นจอเสริมสุดล้ำนะฮะที่สามารถทำงานได้พร้อมกันถึง 4 หน้าจอในเวลาเดียวกันครับ ด้วยความคมชัดระดับ Full HD นะครับการเชื่อมต่อที่ง่ายสุดๆ เพียงเสียบสาย USB Type C ก็พร้อมใช้งานได้ทันทีนะครับน้ำหนักเบาด้วยนะฮะพกพาสะดวกกดเข้าไปที่หน้า Facebook Trelo Digital นะครับอย่าพลาดตอนสั่งซื้อใส่โค้ด Let's Play AI นะครับรับส่วนลดทันที 2,000 บาทครับขอบคุณมากๆนะครับ BrainTech Tri Screen อย่าลืมนะฮะเข้าไปที่ Facebook Trelo Digital ใส่โค้ดนี้นะฮะ Let's Play AI รับส่วนลดทันที 2,000 บาทมี 2 ขนาดให้เลือกด้วยกันครับ14 นิ้วและ 16 นิ้วนะครับขอบคุณมากๆนะครับไปต่อกันที่ชนอโรมาทิกสั้นๆนะฮะเป็นครีมทามือสูตรน้ำมันหอมระเหยครับพิมพ์คำว่า CHOL ใน Shopee Lazada TikTok Facebook นะครับ CHOL ครีมทามือหรือกดเข้าไปที่ตะกร้าช้อปปิ้งของ YouTube ณตอนนี้ก็ได้นะครับชนครีมทามืออันนี้คือครีมทามือสูตรน้ำมันหอมระเหยแท้นะครับที่รังสรรค์มานะให้ท่านได้ซ่อมแซมฟื้นฟูนะผิวมือครีมทามือสายฟื้นฟูครับสูตรธรรมชาติแน่นอนนะครับไม่มีน้ำหอมครับมีน้ำมันหอมระเหยแท้ครับจากธรรมชาติเพียวๆครับไฮยาลูรอนิกสารสกัดดอกพิโอนี่รวมถึงสารสกัดต่างๆอยู่ในนี้ทั้งหมดนะครับจริงๆเป็น1ใน50 SKU ที่ผมมีนะฮะคุณผู้ชมครับขายมาหลายปีนะฮะอยู่ที่ศูนย์การค้าชั้นนำนะครับไม่ว่าจะเป็นไอคอนสยามเซ็นทรัลเวิลด์เอ็มโคเทียคิงพาวเวอร์ถ้าท่านสนใจแล้วท่านอยากจะยังไม่แน่ใจอยากจะลองของจริงอ่ะไปที่ไอคอนสยามครับอันนี้อยู่ที่ชั้น1นะฮะเซ็นทรัลเวิลด์อยู่ที่ชั้น2นะครับเอ็มโคเทียอยู่ที่ชั้น3ครับคิงพาวเวอร์อยู่ที่ขาออกสุวรรณภูมินะฮะ2จุดด้วยกันในสุวรรณภูมิและภูเก็ตด้วยนะฮะขาออกครับเพราะฉะนั้นไปลองดูครับนี่เป็น SKU ที่เข้าใจง่ายๆสุดนะครีมทามือจริงๆเราเชี่ยวชาญเรื่องของน้ำมันหอมระเหยนะครับลองดูครับ CHOL ครีมทามือราคาคุ้มค่าอย่างแน่นอนขอบคุณมากๆเลยนะครับเอาละผมสัญญาไว้ใช่ไหมครับว่าคุณเต้มงคลกิจสุขสินธารานนท์วันที่ 22 มกราคมที่ผ่านมาเองนะคุณเทพไทยคุณศักดาคุณเต้ได้เดินทางไปที่คณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยตามคำเชิญของกลุ่มนักศึกษาบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักนะฮะมีนักศึกษาเนี่ยเข้ามาร่วมถ่ายภาพให้กำลังใจคุณเต้อย่างมาก ดังนะคุณเต้ ไปดูก่อนไปดูภาพก่อนนะเชิญครับ มีวิดพื้นโชว์ด้วยนะฮะ วิธีการหาเสียงอันนี้หรือไง ไม่แน่ใจน่าจะใช่ กิจกรรมหาเสียงหรือยังไงเนี่ย อันนี้ มันก็ อาจจะใช่ แต่ว่ามันก็
อันนี้ เป็นภาพจำ อันนี้คือกระแส ฮะ แต่จะได้คะแนนหรือเปล่าในมุมของประเทศไทย มันก็มีบ้างนะ สังคมคนตั้ง60 กว่าล้านคนประเทศไทยมันก็ต้องนานาจิตตังกันแหละ มันก็ต้องชอบบ้างแหละบางคนชอบตั้งเยอะแยะนโยบายแกตั้งอะไรซื้อนิวเคลียร์อะไรไงนี่ไหมซื้อนิวเคลียร์ไว้ขู่เวลาประเทศอื่นจะมาสงครามก็จะได้กลัวไงลูกตั้งหลายตังค์ผมบอกไอ้เต้ไปทางนั้นซื้อของปลอมมาก็ได้นี่มันจะไม่ต้องเสียตังค์มากไง ทำไมซื้อของปลอมมันใช้ได้เสมอแหละเราของปลอ เอา ม ก็ขู่ได้ก็เหมือนกับปืนอ่ะ แค่ ปี ขู่ การเห็นไหมคุณขู่ได้ไหมไปปล้นร้านทองยังได้เลยปืนปลอมอ่ะ อันนี้ก็เหมือนกันไงอันนี้ก็เหมือนกัน ก็เอานิวเคลียร์ปรมาณูปลอมมาก็อ้างว่ามีแล้วก็ของแกอะไรนะภรรยา4 คน ภรรยามีสามีได้4 สามีคนแล้วก็ผมว่าโอ้โหแต่4 คนลำบากบริหารยาก ทำไมเอาวันนั้นยาก มัน7 วันไงเขา7 ไปเลย โอ้ จ่าย7 อ๋อ4มันหารยาก อำยากดูแลเฝ้ายังไง ดูแลผลัดเวรยังไงอ่ะจะมาล่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วมันโกโซบิกกันไปเลย ไปให้สุด ไปให้สุดไปเลย คุณสันดาคิดไงครับ คือวิธีการเนี่ยเวลาเรามองเนี่ยนักการเมืองจะเป็นบุคคลเป็นลักษณะพิเศษอยู่แต่อยู่อีกประเภทหนึ่ง ครับ มันจะมีความเหมือนแล้วมีความต่าง ครับ กับนักแสดง ส่วนใหญ่นักแสดงเนี่ยมีความสามารถในการแสดง ครับ จะแสดงอะไรก็แล้วแต่เป้าหมายก็คือความชื่นชมชื่นชอบ ครับ แต่คนที่เป็นนักการเมืองเนี่ยกระบวนการของการเป็นนักการเมืองเนี่ยผ่านการเลือกตั้งมา ครับ ฉะนั้นสิ่งที่เป็นเป้าหมายที่สุดเนี่ยนะนั่นก็คือการแสดงความรู้ความสามารถว่าจะเข้าไปบริหารได้ แต่ส่วนผสมอื่นเนี่ยก็ต้องมีเช่นความชื่นชอบ ต่อประเด็นนี้เนี่ยมันก็เลยมาอยู่ที่ว่า การทำอะไรก็แล้วแต่สำหรับนักการเมืองที่จะสื่อสารไปยังโวตเตอร์ ครับ กับคนมาลงคะแนนเนี่ยถ้าหากว่าสื่อสารมุมเดียว ก็คือทำอะไรก็ได้ให้คนชอบ มันจะไม่สะท้อนฝีมือทักษะความสามารถในการบริหาร นั่นก็คือได้เต็มไปข้อหนึ่งเอาความชอบ แล้วผลสุดท้ายไปทำอะไรไม่ได้ นี่ในหลักการนะมันก็เหมือนกับว่าหลายยุคหลายสมัยที่คนที่เข้าสู่ในแวดวงการเมืองเนี่ ครั ย บ มาจากนักแสดง พอผลที่สุดแล้วเนี่ยความเป็นนักแสดงตัวนั้นไม่สามารถก้าวข้ามไปสู่ความเป็นนักการเมืองที่ต้องบริหารบ้านเมืองได้ เพราะไม่ได้มีทักษะไม่มีองค์ความรู้และไม่มีศักยภาพที่จะไปบริหารจัดการงานตามกระบวนการที่ตั้งเป้าไว้เนี่ยคือข้อด้อยฉะนั้นถ้าหากว่าใครเห็นและแยกแยะได้เนี่ยก็จะควรจะแยกแยะได้ว่าใช้ความชอบเนี่ยเป็นพื้นฐานแต่ชอบแล้วเนี่ยเขามีความสามารถมีความรู้ในการที่จะไปทำหน้าที่ในการเป็นนักการเมืองหรือไปสู่ถึงขนาดบริหารหรือเปล่า เขาเคยเป็นสสไม่ใช่เหรอ เป็นปฏิริษีไง ปฏิริษีไงครั้งนี้ก็ คือ อาจจะปฏิริ เมื่ ษี อก่อน ปฏิริษีนี่คือจะกี่เสียงอ่ะประมาณสัก300,000 ศรีวิไลอ่ะ3 เสียงคือคุณต้องเข้าใจนะคือรอบก่อนเขาได้มาจากนโยบายเขาเรียกว่าจากรัฐธรรมนูญที่บอกทุกเสียงเนี่ยไม่ตกน้ำ ไม่ตกน้ ทุกเสียงเพราะฉะนั้นคุณก็จะเห็นหลากหลายมาก เพราะมันเป็นตัวแทนของคนอาชีพต่างๆ แล้วก็เข้ามา บัตรเดียวใบเดียว เข้ามา ตอน ได้ นั้น จ เป็น ริงๆ บัตรเดียวใบเดียว อันนี้นี่เขาเรียกว่าสร้างภาพจำถ้าคุณไปดูการเมืองในอดีตนะภาพจำของนักการเมืองในอดีตบางคน ำครับ ขี่ควายเข้าสภา ครับ นี่นะครับว่า ภาพจำ ภาพจำขี่ควายเข้าสภาบ้างนะจุดตะเกียงกลางวันบ้างอะไรบ้างเนี่ยโอ้โหแสดงสัญลักษณ์ต่างๆ นานาเนี่ยเยอะ แล้วพี่เทพไทยแสดงสัญลักษณ์ ไม่ อะไร มีผมไม่มีสัญลักษณ์อะไร ไม่มีภาพจำเลย ไม่มีภาพจำผมก็ไม่ได้มีอะไรเป็นนักการเมืองปกติ มันจะมีนักการเมืองคิดประเภทแบบนี้ แล้วล่าสุดมันก็พัฒนามาเห็นไหม โอเค ก็มาเป็นมาเต้นท่าเต้นตะแลก็คนก็จำเห็นไหมมารำดงรำดาบเห็นไหมก็คนก็จำอีกเนี่ยเต้นี่คนก็พูดไปเยอะนะลงคะแนนไหนไม่รู้นะ แต่ว่าคนเมากันไปทั้งทั่วเมืองอ่ะสนั่นเมืองอ่ะ แถวบ้านผมเนี่ยเขาเรียกก็ลักษณะไงรู้ไหมลักษณะอย่างนี้หนึ่งเขาเรียกว่าคนจะเป็นนักการเมืองนะหนึ่งบุญทุ่ม2บุญสร้างและก็3เป็นลักษณะของ นั่นไงจดไว้ นี่ไง จดไว้แล้วคุณจด บุญสร้างบุญทุ่มแล้วก็บุญอุ้ม โอเค ลักษณะอย่างเงี้ยก็เรียกบุญสร้าง โอเค พยายามที่จะสร้างไป บุญเพี้ยนมีไหมบุญเพี้ยน ไม่มีแต่ถ้าบุญทุ่มมันก็จะเป็นอย่างที่คุณว่าแถวสงขลาเนี่ยประมาณ ส่ นั้ วน นใหญ่นักการผมว่านะถ้าหากว่าจะสมัครสสรอบนี้เนี่ยผมถ้าเขียนรัฐธรรมนูญใหม่นะต้องไปตรวจโรคเรื่องโรคจิตเวชบ้าง
เพี้ยนเยอะคุณดูนักการเมืองเพี้ยนมากนะช่วงหลังๆ อ๋อ เนี่ย เหรอฮะ เออ สร้างสีสัน แล้วก็นั่นแหละ สร้างภาพจำ เอามีพักที่ร้องเพลงเลิกแล้วค่ามีไม่ใช่เหรอ โอ้ หนู เยอะ เลิก แยะ กับเขาแล้วค่าแหละ มันจะชกกันบนเวทีมั่งอะไรมั่งโอ้ยมันดู ปวดหัวมากเลยเนี่ย อ่ะเอาเป็นว่าคุณผู้ชมก็รอดูกันต่อไป 13 วันจากนี้ฮะเลือกตั้งวันที่ 8 กุมภาพันธ์นะครับคุณผู้ชมมาดูกันหน่อยนะฮะโหวตคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไร ผมถามว่าคุณคิดว่าการเลือกตั้งรอบนี้ จะมีพรรคไหนนะครับแลนสไลด์หรือไม่ 54% บอกว่ามีไม่มีอยู่ที่ 40%ไม่แน่ใจที่ 6% นะครับคุณผู้ชมครับโหวตกันเข้ามาเยอะเลยนะฮะ 9,000 กว่าโหวตเลยนะครับขอบคุณมากๆสำหรับทุกการโหวตนะครับขอบคุณแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านมากๆเลยนะครับคุณเทพไทยครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตาม แล้วพบกันใหม่ชกไม่เถียงลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ